สนับสนุนโดยยาแคปซูลขมิ้นชันอุ้ยอันบรรเทาการท้องอืดท้องเฟ้อสวัสดีครับต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการถกไม่เถียงครับคุณผู้ชมครับการเมืองเดือดมากๆเลยนะฮะคลิปเสียงหลุดออกมานี่ยังไม่ทันเลือกตั้งเลยนะฮะมีการพูดด้วยนะครับว่าถ้าส้มมาเดี๋ยวก็ปฏิวัติรวมถึงมีการคุยโอ้อวดด้วยนะครับว่าสามารถที่จะสั่งมหาดไทยได้ด้วยนะฮะคุณผู้ชมครับอีกไม่กี่วันก็จะเข้าสู่คูหาในการเลือกตั้งนะทั่วประเทศแล้วนะครับวันที่ 8 กุมภาพันธ์แต่คลิปนี้หลุดออกมาไม่รู้เป็นคลิปเสียงของใครปริศนาแต่นัยยะสำคัญของคลิปนี้คุณผู้ชมครับต้องมาขยี้ขยายกันเพิ่มเติมแน่นอนวันนี้เดือดพล่านกับนักธุรกิจฝีปากกล้าและแน่นอนชาวบ้านนะครับฝีปากแจ๋วท่านแรกก่อนเลยนะครับคุณทอมเครือโสพลครับสวัสดีครับคุณทอมครับสวัสดีครับคุณหมอครับส่วน ประชาชนปากแจ๋วหมอปลาครับสวัสดีครับหมอปลา สวัสดีครับ ชื่อจริงหมอปลาคุณจีรพันธ์เพชรขาว ใช่ครับ อาจจะไม่คุ้นแต่หมอปลานี่คุ้นแน่นอน ใช่ครับพี่ หลังๆคุณหมอปลาออกมาแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องของการเมือง พี่มันไม่ใช่การแสดงความคิดเห็นหรอกพี่ แต่มันคือการพูดความจริงมากกว่าแสดงความคิดเห็น จากมุมของชาวบ้าน จากมุมของชาวบ้านแล้วก็จากมุมที่ชาวบ้านและนักธุรกิจก็ย่อมรู้ว่าสิ่งที่ผมพูดอ่ะมันคือเรื่องจริง ซึ่งนักการเมืองจับปฏิเสธไม่ได้อยู่แล้ว คุณต้องจี้เขาว่าให้พูดความจริง แต่เขาไม่พูดความจริงกัน ผมก็งงว่านักการเมืองบางคนนะไม่ใช่ทุกคน ว่าวันนี้เขาคือนักแสดงหรือนักการเมืองเพราะบางคนเนี่ยเขาเก่งกว่านักแสดงเขาตีบทบาทได้ดูน่ากลัวมากอ่ะได้ดูน่าเลือกเขาอ่ะแต่สุดท้ายพอเขาได้เป็นตัวนั้นแล้ว มันก็ต้องร้องยี้อ่ะพี่ อุ้ยเดี๋ยวตัวเงินตัวทองพี่ มาถึงตัวเงินตัวทอง ตัวเงินตัวทองเมื่อกี้เราพูดกันแล้ว คุณทอมรู้จักคำนี้ตัวเงินตัวทองนี่ขนาดเขาคนการศึกษาต่างชาติภาษาไทยไม่ค่อยชัดแต่เขารู้ตัวเงินตัวทอง คือพี่ทิงเข้าใจไหมว่าผมเนี่ยไปช่วยเหลือชาวบ้านมาเกือบทั่วประเทศ ครับ เราได้เห็นว่าระบบการคอร์รัปชันหรือระบบไขฝันของนักการเมืองเนี่ยมันวางรากฐานตั้งแต่นักเรียนอนุบาลไปแล้วอ่ะพี่มันโกงแต่นักเรียนอนุบาลไปแล้วอ่ะ วางฐานตั้งแต่ตอนนั้นยาวมาเลยเหรอ ถูกต้อง นี่ พี่ คือทุกอนูของประเทศเป็นอย่างนี้เลยเหรอ ถูกครับพี่ อันนี้คือมุมของคุณนะ ก็ใช่ขนาดครูที่สอนเราเนี่ยก็เริ่มโกงมาแล้วอ่ะก็เริ่มโกงจากคุณสอนในโรงเรียนแล้วอ่ะ ขนาดนั้นเลย ใช่พี่ โอเค อันนี้คือคุณไปเจอมาในพื้นที่ต่างๆนะเพราะคุณเดินทางมากกว่าผมอยู่แล้วอันนี้ ใช่ครับ คุณทอมมองกันหรือเปล่าเป็นอย่างนั้นหรือเปล่าว่าการโกงมัน ก่อนอื่นนะ ฮะ พี่ว่าอย่าเรียกว่าชาวบ้านหรือนักธุรกิจเลยดีกว่า อ่าฮะ นะพี่ว่าอันนี้ก็เป็นปัญหาใหญ่ของประเทศไทยคือ ครับ เราจะด้วยการแบ่งชั้นกันนะ มาถึงบทบาท ไม่เข้าใจบอกว่าคือเราไม่มีชั้นหรอกคนไทยคือคนไทยหมด ครับ นะแล้วสุดท้ายแล้วก็อย่างกับหมอปลาเนี่ยเขาเป็นคนที่ได้ไปเจอคนเยอะคนระดับที่อาจจะลำบากมากกว่าอีกระดับหนึ่ง ครับ อันนี้ก็ต้องรับนะทินว่าคนไทยเนี่ยลำบากจริง ครับ เวลาคนอยู่ต่างจังหวัดเนี่ยลำบากจริงนะครับแล้วก็อย่างที่คุณหมอเขาพูดเนี่ยไอการที่นักการเมืองขายฝันนะว่าเดี๋ยวคุณเลือกฉันนะแล้วความลำบากคุณจะหายไปนะ ก็เป็นฝันขายฝัน มันฝันมากี่ทีแล้วอะใช่ไหมมันเป็นฝันถ้าจนหมอปลาเขาบอกไม่รู้อะไรไปสิ่งแล้วอะคือคนยังเชื่อในการอย่างนี้อยู่แต่สุดท้ายแล้วมันก็อะไรตกลงเราเลือกตั้งเนี่ยทุกทีนะประเทศไทยเนี่ยเพื่อให้เป็นผลประโยชน์ของชาวบ้านเป็นผลประโยชน์ของพี่เป็นผลประโยชน์ของทินหรือเป็นผลประโยชน์ของนักแสดงพวกเนี้ยที่สุดท้ายเราออกมาสัญญานู่นสัญญานี่ก็ขำดีนะพี่เคยคุยกับนักการเมืองคนหนึ่งเขาบอกว่าตอนเลือกตั้งอะนะหมาวิ่งผ่านเนี่ยยังยกมือไหว้เลยนะแต่หลังจากเลือกตั้งเสร็จแล้วนะได้ตำแหน่งแล้ว กลายเป็นท่านนะกลายเป็นท่านนะก็แปลกดีนะคนเราเนี่ยวันที่ยังเลือกตั้งอยู่เนี่ยไหว้ทุกคนได้อะไรได้ ครับ วันที่ชนะปุ๊บนี่คนนั้นกลายเป็นท่านเลยนะพี่เคยทีนะมีเพื่อนคนหนึ่งพี่ตกใจเลยนะว่าอยู่ดีๆก็เดินกันอยู่อย่างเงี้ยพอได้เป็นนักการเมืองกลายเป็นท่าน ครับ แล้วอะไรก็สุดท้ายแล้วก็อย่างที่คุณหมอปลาเขาพูดอ่ะมันถูกปลูกฝังมาไงว่าสุดท้ายแล้วที่อเมริกานะขอลองอธิบายอเมริกาให้หมอปลาฟังนะครับอเมริกาเวลาคนเขาเป็นนักการเมืองเนี่ยเขาจะเป็นห่วงหนังสือประวัติศาสตร์ ครับ ว่าประวัติศาสตร์จะมองเขายังไงประเทศไทยเราไม่มีจุดนี้ในใจนักการเมืองเลยอะ คือไม่สนใจ สนใจอย่างเดียวว่าฉันจะมาคืนทุนได้ยังไงฉันจะมีคนรอบข้างได้ยังไงเขาไม่ได้สนใจว่าเขาจะถูกจารึก อันนี้แปลก ในประวัติศาสตร์ยังไง อันนี้แปลก ใช่ไหม อันนี้แปลกมาก เพราะมันเป็นสิ่งที่คนก็ถามพี่ว่านักการเมืองอเมริกันนักการเมืองยุโรปนักการเมืองญี่ปุ่นเขาแตกต่างกับนักการเมืองเมืองไทยยังไง คนพวกนี้เขารักชื่อเสียงเขาไงเขาทำเพื่อตระกูล
เขาอยากให้หลานเขาเนี่ยหรือลูกเขาเนี่ยในอีก20 ปี 30 ปีอ่านกลับมาแล้วบอกคุณอานี่ดีนะแต่เป็นนักการเมืองยังไงพอเป็นแล้วนะถามจริงๆเคยมีนายกที่จบแล้วเนี่ยและมีประวัติศาสตร์เราจะภูมิใจไหมเราไม่ได้ปลูกฝังพวกนี้เข้าไปไงเราเพียงแต่ปลูกฝังอย่างที่หมอปลาพูดเลยก็คือโกยยังไงโกงยังไงกินยังไงเพราะฉะนั้นเห็นด้วยว่ายุคนี้เป็นอย่างนี้พี่มันไม่ใช่ยุคนี้นะครับแต่ละยุคผ่านมาที่ผ่านต้องถามหมอปลาอย่างนี้ดีกว่าต้องไปดึงวิญญาณสมัยเก่าลงมานะ เคยมียุคไหนไหมใช่ไหมเพราะอะไรเพราะว่าอันนี้ก็คือโทษนักการเมืองอย่างเดียวไม่ได้นะอันต้องแฟร์ๆนะครับเพราะสุดท้ายแล้วเนี่ยพี่เป็นคนที่ไม่ค่อยด่านักการเมืองนะถ้าจะด่าเนี่ยเขาต้องด่าประชาชนเนี่ยแหละเอ้าทำไมก็คุณเลือกเขาคุณไปเชื่อฝันเขาไงหมอปลาพูดคำถูกเลยนะเขาขายฝันคุณเชื่อเขาให้เงิน700 บาท1,000 บาทคุณเชื่อพี่เนี่ยพูดตลอดเวลาเลยว่าเขาเอาเงินมาให้คุณ1,000 บาทนะเพื่อเขาจะได้กลับ1,000 ล้านนะในประเด็นนี้หมอปลาอันนี้คุณทอมเขาพูดก็มีเหตุผลอันนี้เรื่องของการซื้อเสียงเรื่องของการขายฝันแล้วเราไปเชื่อเขาเราไปรับเงินเขาก็เนี่ยพี่ไอ้นโยบายแต่ละพรรคที่มันออกกันมาเนี่ยมันโกหกเกือบทุกพรรคเพราะพอสุดท้ายนโยบายที่มึงออกมาเนี่ยมึงไม่ได้สนใจแต่มึงไปสนใจที่ไหนหัวคะแนนอสมผู้ใหญ่กำนันผู้ช่วยอบตที่มึงเลือกเพราะพวกเนี้ยมันก็จะเงินไปวางก็คือการซื้อสิทธิ์ขายเสียงไอ้นโยบายบางพรรคเนี่ยมันออกมามั่วซั่วเพื่ออะไรเพื่อโกหกคนเพราะสุดท้ายหัวคะแนนของมันสำคัญฝ่านโยบายและสิ่งที่มันน่าเจ็บใจคืออะไรไหมไอ้พรรคที่เคยเป็นรัฐบาลเนี่ยความจริงคุณนั้นได้เปรียบเขาทุกอย่างนะได้เปรียบกับพรรคที่ไม่เคยเป็นรัฐบาลเพราะถ้าคุณคิดว่าสิ่งที่คุณทำไปก่อนหน้านี้มันถูกอกถูกใจประชาชนคุณจะกลัวอะไรแต่วันนี้ส่วนใหญ่พรรคร่วมรัฐบาลกลัวการไม่ได้กลับมาเป็นรัฐบาลก็ทำไงพี่ซื้อสิทธิ์ขายเสียงเนี่ยกระจอกมากเลยผมบอกเลยไอ้พรรคบางพรรคที่เคยเป็นรัฐบาลโคตรกระจอกก็มึงเคยบริหารมาแล้วว่ามึงต้องมั่นใจสิ่งที่มึงทำเด็นโยบายนั้นมึงทำได้เปล่านโยบายนี้มึงทำได้เปล่าสุดท้ายออกนโยบายใหม่นโยบายเก่ามึงยังทำไม่ได้มึงจะออกมาหาบิดามารดามึงเหรอนี่คือมุมมองของหมอปลาเอาอย่างนี้เดี๋ยวคงได้คุยกันต่อแน่นอนคุณผู้ชมครับผมขอไปที่ประเด็นนี้หน่อยคลิปเสียงหน่อยนะคลิปเสียงนี้มันสะท้อนอะไรให้กับทั้งสองท่านนะครับคุณผู้ชมครับเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาทนายอั๋นบุรีรัมย์ได้ออกมาเปิดเผยคลิปเสียงสนทนาซึ่งเป็นคลิปเสียงปริศนาระหว่างเขาบอกว่าเป็นนักการเมืองกับสจ.ท่านหนึ่งเพื่อขอเสียงสนับสนุนบอกว่าจะเอาอะไรก็ขอให้บอกงบประมาณไม่ต้องห่วงโดยในบางช่วงบางตอนมีการพาดพิงถึงพรรคสีส้มและสีแดงว่าถ้าส้มได้เป็นรัฐบาลก็จะมีการปฏิวัติวุ่นวายส่วนแดงเจ้านายใหญ่เขาไม่เอาก่อนในช่วงท้ายๆนะครับจะมีการระบุด้วยนะครับว่าในเสียงเนี่ยบอกว่าตัวเองเนี่ยสนิทกับ2 นอหนูแม่นอนหนูไหนผมไม่แน่ใจนะครับไปฟังเอาไปไม่ผมไม่เชื่อว่าพี่ไม่แน่ใจไปฟังเสียงบางช่วงบางตอนก่อนไหมผมไม่แน่ใจเอาจริงๆผมไม่เชื่อพี่ทีนโอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวดูก่อนแหมจะหาคดีความให้ผมเหรอเอาฟังครับฟังเสียงครับครับนายกเนี่ยเขามองว่าเขตเนี่ยมันจะอ่อนจะแพ้ตั้งแต่ยังไม่สมัครเขาก็เลยเรียกผมไปสั่งเมื่อวันจันทร์บอกว่าพี่ต้องมาลงเองซึ่งผมเนี่ยต้องอยู่บัญชีจะที่มาลงเนี่ยเรามั่นใจว่าเราตั้งรัฐบาลได้แน่เพราะว่าเราตั้งในบ้านเมืองไม่วุ่นวายไม่งั้นส้มมันตั้งมันก็จะปฏิวัติอะไรก็จะวุ่นวายยิบไปอะไรปวกแล้วทีนี้หันมาดูแดงเนี่ยเจ้านายใหญ่เขาไม่เอาถ้าเอาจะไปติดคุกเห็นไหมผมออกมาคนแรกเลยผมมีสัญญาณผมก็มาคนแรกเลยผมมาตั้งแต่มิถุนาแล้วครับชัดเจนตั้งแต่มิถุนาแต่มันมาแสดงที่9 สิงหาครับแต่มีอะไรมาบอกผมด้วยครับในกระทรวงมหาดไทยยกเว้นผู้ว่าคนเดียวเว้ยมันตั้งเต็มหมดแล้วงั้นได้หมดตำรวจแล้วเอามาปกครองไม่อะไรเขามาบอกกันได้ครับนายครับส่วนเรื่องงบมาเรื่องอะไรเนี่ยไม่ต้องห่วงเนี่ยสจ.ก็ดูแลมันเต็มที่ครับเรามีผู้แทนเนี่ยถ้าเรามีฝ่ายรัฐบาลมันก็ดีครับเป็น4 ปีเราก็จะไม่ได้อะไรครับแล้วเรามีผู้แทนเนี่ยแล้วเป็นรัฐมนตรีด้วยโอ้มันยิ่งโก้ไปใหญ่เลยครับนายก็จะได้อะไรทุกอย่างตามที่เราคิดครับผมจะใช้เนี่ยผมจะบอกว่ามันใจดำมากนะครับถึงเวลามาตัดตะลึงมันก็ไม่ให้ครับไอ้พักเนี่ยจะบอกให้ครับมันโคตรใจดำเลยเขาจริงๆไม่ถือรู้ว่าพักเนี่ยคนจะกลัวมากครับเราทิ้งเวลามันทิ้งแบบ
มันฆ่าเลยอ่ะพักเนี่ยผมจะบอกให้อาจารย์ผมเนี่ยรู้ผมสนิทกับทั้งคู่ทั้งสองนออ่ะ ครับ อย่างนี้นะครับผู้ชมเดี๋ยวเราไปต่อเนื่องกันเลยนะครับเพราะมีความคิดเห็นจากท่านนายกรัฐมนตรีพอสื่อก็ไปถามนะครับว่าคิดเห็นอย่างไรกับคลิปนี้นะครับเอาฟังเสียงคุณอนุทินครับ มีคนส่งมาให้ฟังแล้วครับ มันก็ย้อนแย้งในตัวมันเองอยู่ ผมว่ารอให้เจ้าของคลิปเนี่ยออกมาชี้แจงเองดีกว่า เพราะว่าผมฟังดูมันก็ยังไม่รู้มันเป็นของจริงของปลอมเพราะว่ามันก็มีตอนที่เขาว่าอะไรผมใจดำเนี่ยผมยังงงอยู่เลยว่าเจอแล้วก็จะถามแต่ตอนนี้เขาหาเสียงกันอยู่เยอะแยะก็เลยยังไม่ได้ถามเดี๋ยวนี้มันก็อย่างนี้แหละครับช่วงสัปดาห์สุดท้ายนะครับเราดีที่แต่อย่างทางพรรคภูมิใจไทยเราก็ต้องอยู่ให้เป็นเย็นได้พอรอให้ได้เหมือนเดิมตามสไตล์พรรคภูมิใจไทยอยู่ให้เป็นเย็นให้ปอรอให้ได้อ้าวนี่คือฝั่งของคุณอนุทินนะฮะภูมิใจไทยนะฮะคุณทอมหมอปลาแต่มีอีกท่านหนึ่งที่พูดถึงคลิปเสียงนี้ก็คือคุณเต้นณัฐวุฒินะฮะไปปราศัยบางช่วงบางตอนเขาพูดนี้นะฮะไม่รู้คลิปเสียงใครแต่ถ้าใหญ่โตขนาดนี้ตนขอเรียกว่าเป็นคลิปประกาศศักดาฟังครับพี่น้องครับผมออกมาจากกรุงเทพเมื่อเช้าตกอกตกใจครับเขาเปิดคลิปเสียงกันคลิปเสียงใครก็ไม่รู้นะครับผมไม่กล้าไปพูดชื่อเขาหรอกเดี๋ยวเขาแจ้งความเอาคดีก็เยอะอยู่แล้วแต่ฟังดูคนพูดในคลิปเสียงนี่น่าจะใหญ่โตมากบอกเลยว่าจะมีการปฏิวัติบ้างถ้าเลือกพรรคโน้นมีคนนี้ถูกขังคุกบ้างอ้างอีกสิ่งที่ไม่ควรอ้างไม่บังควรต่างๆนานาหลายเรื่องหลายราวไม่รู้คลิปเสียงใครแต่ถ้าใหญ่โตขนาดนี้ผมขอเรียกว่าเป็นคลิปประกาศศักดาก็แล้วกันเพราะว่าใหญ่มากที่นี้ไอ้คลิปประกาศศักดาเนี่ยไม่รู้นายกหนูรู้เรื่องหรือยังเห็นผู้สื่อข่าวไปถามนายกหนูเมื่อวานนายกหนูก็บอกว่าไม่รู้ต้องไปถามเจ้าตัวว่ามันจริงหรือไม่จริงยังไงตัวนายกหนูเนี่ยท่าทีเหมือนไม่เชื่อแต่ไม่รู้ทำไมผมเนี่ยโคตรเชื่อว่าเสียงจริงแต่เสียงใครจนใจจริงๆผมไม่รู้แต่อย่างเดียวแน่ๆอย่างหนึ่งชัดๆที่เพื่อไทยไม่เคยทำคือไม่เคยเข้าสู่อำนาจด้วยวิธีการที่ไม่ถูกต้องอ้าวโอเคไหนๆเขาพาดพิงในคลิปเสียงคุณผู้ชมครับมีการพาดพิงไปถึงกองทัพหรือเปล่าที่บอกว่าถ้าส้มมาจะมีการปฏิวัติใช่ไหมฮะอันนี้ต้องให้โอกาสทางด้านของกองทัพออกมาอธิบายสั้นๆนิดเดียวนะฮะคุณทอมคุณหมอปลาฟังครับล่าสุดโฆษกกองทัพบกนะครับท่านพลตรีวินไทยสุวารีท่านก็ออกมาชี้แจงกรณีคลิปเสียงนะครับที่มีการเอ่ยถึงการปฏิวัติโพสต์แบบนี้ท่านบอกว่าคลิปเสียงดังกล่าวยังไม่สามารถยืนยันแหล่งที่มาได้และไม่ใช่ท่าทีหรือจุดยืนของกองทัพบกแต่อย่างใดซึ่งการกล่าวอ้างบางส่วนอาจจะเป็นความคิดเห็นในระดับบุคคลความหมายคืออาจจะเป็นความคิดเห็นส่วนตัวเท่านั้นเพราะฉะนั้นกองทัพไม่มีแนวคิดที่จะมาปฏิวัติรัฐประหารอะไรใดๆทั้งสิ้นความหมายคืออย่างนี้นะฮะที่เขาอธิบายนะครับเอาแหละในมุมของทั้งสองท่านหมอปลาพร้อมแล้วพี่ทอมจะก่อนไหมให้ท่านก่อนให้ท่านก่อนพอหมอปลาพร้อมแล้วเอาเลยพี่คลิปเราไม่ยืนยันเราไม่รู้เป็นใครอะไรยังไงแต่เนื้อหาใจความข้างในมันพูดแล้วรู้สึกมันก็ดูหดหูนะเหมือนเขาหัวกันหรือคุยกันหรืออะไรยังไงโชว์อำนาจบารมีระบบอุปถัมภ์คือหมอปลาในฐานะประชาชนคนหนึ่งมองเรื่องนี้ไงรู้สึกยังไงดีกว่าถ้ามันเป็นจริงอย่างที่คลิปเสียงเขาพูดเนี่ยผมมองว่าเฮ้ยสรุปประเทศเนี้ยเป็นของพวกคุณไม่กี่ตัวเองเหรอประเทศนี้มันเป็นของคนไทยทั้งประเทศไม่ได้เป็นของนักการเมืองแค่คนใดคนหนึ่งมึงจะมาเจาะอะไรแบบที่มึงพูดอ่ะมันใช้ไม่ได้ถ้าเป็นมุมผมอ่ะมันไม่ได้อย่างงี้มันไม่ได้คือกำลังรู้สึกว่าเขาไม่กี่คนกำหนดอนาคตประเทศถูกพี่โอเคแล้วถามว่าหรือไอ้คนที่มันพูดน่ะแต่เห็นว่าไปแจ้งความว่าเป็น AI หรือเปล่าไม่รู้พี่เทนไม่รู้ว่าเป็น AI หรือก็ต้องพิสูจน์กันนะถ้าใครบอกว่าเป็น AI ผมว่าไอ้คนนั้นมันน่าจะต้องไปกินหญ้าหรือกินฟางแม่ถ้าต้องมุมมองผมอะแล้วคำว่าบอกว่าถ้าส้มมาจะปฏิวัติคือถ้ามันเป็นจริงแบบนั้นน่ะผมบอกแล้วว่าประเทศนี้ไม่รู้จะพูดยังไงต่อแล้วพี่ทำไมคุณไม่มาฟังเสียงประชาชนนะครับประชาชนคือเจ้าของประเทศนะไม่ใช่ของนักการเมืองคนใดคนหนึ่งหรือบ้านใหญ่หลังหนึ่งมันไม่ใช่นะพี่มันคือคนของประชาชนถูกพี่คนของทั้งประเทศคือคุณยังไม่ดูว่าวันที่8เนี่ย
ผลคะแนนจะเป็นยังไงคุณยังไม่รู้เลย แต่ผมไม่ได้ว่าอะไรนะพรรคที่ตอนนี้ที่กำลังโดนกลั่นแกล้ง ถ้าพวกคุณชนะวันที่8เนี่ยผมถือว่าพวกคุณสุดยอด เพราะไอ้เลือกตั้งล่วงหน้าคุณก็รู้แล้วว่า มันคืออะไร มันคืออะไรเรื่องตั้งล่วงหน้า พี่ที่ไม่เห็นเหรอ อะไร กตบอกขอโทษแล้วขอโทษอะไรอ่ะแล้วคนที่เขาเลือกไปแล้วเขาไม่ได้เลือกเบอร์ที่เขาชอบพรรคที่เขาชอบอ่ะคุณจะรับผิดชอบยังไงคุณกินข้าวหรือเปล่าคือสิ่งที่คุณพูดนะขอโทษผมก็ขอโทษได้แต่ขอโทษแล้วมันแก้ปัญหาเหรอการขอโทษของคุณไม่ใช่การแก้ปัญหาโอเคเอางี้หมอปลาในเรื่องของเรื่องตั้งล่วงหน้าที่เกิดขึ้นเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาพอดีมันมีคลิปด้วยนะฮะคลิปกล้องวงจรปิดที่ไปเห็นว่าทำไมใบสมัครของผู้สมัครมันหายไปเดี๋ยวเราจะได้มาอธิบายตรงนั้นนะครับแต่คุณทอมคิดเห็นอย่างไรกับคลิปเสียงเมื่อสักครู่นี้สั้นๆกระชับในมุมของพี่ทอมเลยมันหลุดออกมาแบบนี้ไม่รู้นะเป็นของใครแล้วก็ไม่ยืนยันด้วยคือสิ่งแรกก่อนเลยนะมันเป็นของคนที่พูดออกมามันไม่ได้เป็น AI อะไรพวกนี้ไม่อะไรก็ได้ไงมันมีคนพูดใช่ไหมงั้นพี่เนี่ยเข้าใจสิ่งที่คุณอนุทินพูดหรืออะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมมันเป็นสิ่งที่คนนั้นพูดออกมานะครับโดยที่แปลกอย่างนะเวลาคนใกล้ชิดนักการเมืองหรือใกล้ชิดอำนาจเนี่ยก็ชอบอ้างว่าผมมีบารมี ผมมีอำนาจผมรู้จักกับคนนู้นคนนี้ใช่ไหมโดยที่เพื่อจะให้ตัวเองดูดีงั้นอันเนี้ยพี่ว่าถ้าเราจะวิเคราะห์เรื่องนี้นะจะเอาไปผูกพันกับพรรคไม่ได้ต้องบอกคนเนี้ยหรือใครคนเนี้ยอันนี้พี่รู้เลยพูดด้วยความอวดก็อยากให้อีกคนนึงเขานึกว่าฉันมีอำนาจจริงฉันมีบารมีจริงฉันสั่งมหาไทยได้นะแต่ที่พี่เบื่อที่สุดเกี่ยวกับประเทศไทยเนี่ยจะเป็นคนนี้หรือคนไหนก็ได้เนี่ยชอบอ้างคำว่านายใหญ่เนี่ยโดยที่พี่พูดตลอดเวลาจะเป็นพรรคนู้นพรรคนี้นะนายใหญ่เขาไม่ยุ่งเขาไม่สนใจแสดงว่าพอฟังคลิปนี้แล้วความรู้สึกของพี่ทอมคืออันนี้คือชินกับมันแล้วมันเป็นอย่างนี้มันไม่ได้แบบโอ้โหว้าวขนลุกแบบคือขนลุกหรือชินชาพี่เนี่ยที่รอดในการเมืองไทยได้นะคนก็จะบอกว่าโอ้พี่ทอมรู้จักคนเยอะมากรู้จักนักการเมืองมากแต่พี่ไม่เคยอ้างเลยนะพี่จะไม่เคยเอาชื่อนักการเมืองมาเป็นประโยชน์สำหรับตัวเองพี่จะไม่อ้างคนนู้นคนนี้ไอ้คนพวกนี้ขอพี่อยากใช้คำชาวบ้านบ้างได้ไหมถอยโอเคคนพวกนี้ถอยคือตัวเองมีจุดยืนในสังคมได้เพราะต้องไปยืมบารมีคนอื่นมาใช้งั้นคลิปนี้เป็นคลิปที่ normal มากก็คือคงคือเหมือนกับผู้ชายจีบผู้หญิงใช่ไหมฉันก็บอกไปก่อนว่าฉันรวยฉันอย่างงู้นฉันอย่างนี้ฉันอย่างนั้นใช่ไหมไอ้ตรงนั้นฉันใหญ่กว่าคนนั้นใช่ไหมใช่ไหมสุดท้ายแล้วก็ยังไงอ่ะมันไม่มีคือคลิปนี้เป็นคลิปที่ทำให้ชัดเจนว่าการเมืองวันนี้มันคือการขู่กันการอ้างกันโดยที่ของพวกนี้มันไม่จริงเนี่ยหนึ่งนะเอาให้ชัดเจนสักทีนะใครที่อ้างคำว่านายใหญ่เนี่ยนะขอให้หมอปลาช่วยสาบผีให้มันไปสิงให้มันตกนรกสัก10 ชาติเลยเพราะนายใหญ่เขาไม่ยุ่งมือปราบสัมภเวสีแต่ผมอาจจะแย้งพี่ทอมนิดหนึ่งนะผมว่าบางเรื่องอ่ะมันอาจจะไม่ใช่เรื่องนี้นายใหญ่มันต้องรู้ถ้านายใหญ่ไม่รู้มันจะเป็นนายได้ไงรู้กับยุ่งเนี่ยคนละอย่างกันไม่มีอะไรที่เขาไม่รู้หรอกแล้วเราไม่อยากพูดเรื่องนี้นะในรายการนี้นะแต่พี่ต้องบอกว่าทำอะไรก็ได้เนี่ยเราต้องแบ่งให้ออกระหว่างสิ่งที่ประเทศชาติเราต้องเดินด้วยประชาชนนะกับสุดท้ายแล้วคืออะไรปัญหาทุกอย่างแก้ไขทุกอย่างไปอ้างนายใหญ่อยู่ได้ตกลงก็แปลว่าอะไรแปลว่าคนไทยเราเองแก้ปัญหากันเองไม่ได้เลยเหรอต้องรอให้มีกรรมการคนหนึ่งมาแก้ไขตอนนี้มันไม่ได้ไงงั้นอันนี้ฝากเอาไว้ว่าคนนี้จะพูดยังไงก็ได้เนี่ยขอพี่พูดตรงนี้นะไม่เกี่ยวกับพรรคไม่เกี่ยวกับอนุทินไม่เกี่ยวกับนายใหญ่เกี่ยวกับความซามความเลวความอยากได้อำนาจของตัวเขาเองนะและอย่างเงี้ยปัญหาของประเทศไทยคืออะไรหมอปลาพูดถูกอ่ะมันมีคนอย่างเงี้ยเยอะใช่ไหมที่อยากเป็นนักการเมืองเพื่ออะไรอ่ะพี่เนี่ยนะเคยมีคนให้พี่เป็นรัฐมนตรีมาออฟเฟอร์เลยนะทำไมคุณทอมไม่เป็นรัฐมนตรีท่องเที่ยวกับกีฬาให้แฟร์นะคนก็บอกดีถ้าคุณทอมเป็นรัฐมนตรีท่องเที่ยวกีฬาน่าจะเหมาะสมนะพี่ว่าผมไม่อยากเป็นครับเพราะพี่คนนี้ไม่อยากเป็นไงพี่ไม่มีจิตใจที่อยากเป็นแล้วเขาบอกว่าไงรู้ป่ะแต่คุณทอมรู้ใช่ไหมครับเวลาเป็นรัฐมนตรีแล้วเนี่ยได้สายสะพายนะพี่บอกไม่เป็นไรครับเดี๋ยวผมไปเยาวราชผมไปซื้อสายสะพายใส่เองก็ได้คือมันมีความต้องการที่แปลกอ่ะคนพวกนี้เขาต้องการเพื่ออำนาจต้องการเพื่อดูดีต้องการแต่สุดท้ายแล้วที่หมอปลาพูดผมว่าสำคัญที่สุดนะต้องการเพื่อโกงต้องการเพื่อเงินแต่ผมอาจจะแย้งกับพี่นิดหนึ่งนะเพราะคำพูดบางคำพูดอ่ะก่อนที่เขาจะพูดอีกคนหนึ่งอ่ะมันต้องมีอะไรสั่งเข้ามาถึงคนเขากล้าพูดได้พี่จะบอกว่านายใหญ่ไม่รู้เรื่องทั้งหมดอ่ะผมไม่เชื่อว่ะพี่แต่จะมุมชาวบ้านไม่เป็นไร
ในมุมชาวบ้าน เข้าใจผมเข้าใจส่วนนายใหญ่จะเป็นใครอะไรไงเราก็ไม่รู้ เราไม่รู้ แต่ว่าแต่มีคนสั่งมาแหละว่าให้ทำอย่างนี้ใช่ไหมในมุมของหมอ ถูกต้อง คนที่สั่งคืออะไรพี่ คือความชั่วที่สิงอยู่ในตัว พี่เนี่ยดูเรื่องผีเรื่องนี้ใช่ไหมไอ้พวกนี้มันมีผีอยู่ตัวหนึ่งพวกนักการเมืองพวกเนี้ยมันอ้างทุกอย่าง ผมรู้จักคนนู้นคนนี้มันว่าไม่ต้องห่วงเดี๋ยวกูดูแลให้ โอเค ดูแลพ่อมึงเลยดิ โอ้ยใช่ ไหมดูแลพ่อมึงเลยดิ ตาย ใช่ไหมพี่ต้องบอกกันว่า บิดาดูแลบิดา เอามาตัวเงินตัวทองกับบิดานะ โอเค วันนี้นะครับเรามารายการ โอ้ คุณ ย คินเพื่อจะเรียนภาษาไทยนะ เอาอย่างนี้คุณผู้ชมเดี๋ยวผมขออนุญาต พักเบรกแป๊บหนึ่งหายใจลึกๆคุณผู้ชมครับเดี๋ยวผมขอไปที่เรื่องของคลิปนิดนึงคลิปนี้มันจะบ่งบอกเรื่องของปริศนาว่าทำไมใบสมัครของผู้สมัครที่ผ่านมาในการเลือกตั้งล่วงหน้าเนี่ยมันหายไปเป็นคลิปกล้องวงจรปิดที่ทำให้เห็นว่าไอ้ใบของผู้สมัครเนี่ยมันหายไปมันเป็นเรื่องมิติลี้ลับหรือไม่อย่างไรคุณผู้ชมครับเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาติดตามกันต่อนะฮะและยังมีประเด็นเรื่องของที่ผมยังไม่จบนะฮะในเรื่องของถ้าส้มมาปฏิวัติแน่ในมุมของนักวิชาการคิดอย่างไรเพราะช่วงหน้าครับอาจารย์ยุทธพรอิสระชัยจะมานั่งคนนี้บอกเลยนะฮะเป็นนักวิเคราะห์การเมืองที่น่าจะกลางที่สุดคนหนึ่งของประเทศไทยแล้วนะครับพักสักครู่ครับช่วงหน้ากลับมาติดตามครับสมัยก่อนเนี่ยก็จะเป็นปลาที่มีกลิ่นคาวของเราไม่คาวแล้วก็ได้รสชาติของปลาเราผลิตตรงนี้แล้วเนี่ยเราก็อยากจะแปรรูปบ้างเราก็เลยมองเป้าไปที่สินค้าเก่าในตลาดเก่าก็คือลูกชิ้นปลาทอดมันปลาก็เลยเป็นจุดกำเนิดของทางลูกชิ้นที่เกิดขึ้นในบริษัทแมนนีฝากสินค้าของแมนนีเรานะครับอยู่ในใจของผู้บริโภคทุกท่านสั่งซื้อทางไทยแลนด์โพสต์มาร์ทนะครับ สวัสดีครับผมชัยพัฒน์สีทองนะครับผู้จัดการฝ่ายไปรษณีย์เขต 8 เราได้ช่วยชุมชนในการนำสินค้านะครับที่ชุมชนผลิตนะครับเข้าสู่การจำหน่ายผ่าน thailandpostmart.com นะครับ อยากจะฝากสินค้าของชุมชนบ้านปากน้ำปากพญาให้กับพี่น้องนะครับที่อยู่ทั่วประเทศไทยนะครับช่วยกันสนับสนุนช่วยกันอุดหนุนนะครับโดยผ่านไปรษณีย์ไทยนะครับเพื่อที่จะให้ชุมชนได้เกิดความยั่งยืนลูกชิ้นปลาสมัยก่อนเนี่ยก็จะเป็นปลาที่มีกลิ่นคาวของเราไม่คาวแล้วก็ได้รสชาติของปลาเราผลิตตรงนี้แล้วเนี่ยเราก็อยากจะแปรรูปบ้างเราก็เลยมองเป้าไปที่สินค้าเก่าในตลาดเก่าก็คือลูกชิ้นปลาทอดมันปลาก็เลยเป็นจุดกำเนิดของทางลูกชิ้นที่เกิดขึ้นในบริษัทแมนนีฝากสินค้าของแมนนีเรานะครับอยู่ในใจของผู้บริโภคทุกท่านสั่งซื้อทางไทยแลนด์โพสต์มาร์ทนะครับ สวัสดีครับผมชัยพัฒน์สีทองนะครับผู้จัดการฝ่ายไปรษณีย์เขต 8 เราได้ช่วยชุมชนในการนำสินค้านะครับที่ชุมชนผลิตนะครับเข้าสู่การจำหน่ายผ่าน thailandpostmart.com นะครับ อยากจะฝากสินค้าของชุมชนบ้านปากน้ำปากพญาให้กับพี่น้องนะครับที่อยู่ทั่วประเทศไทยนะครับช่วยกันสนับสนุนช่วยกันอุดหนุนนะครับโดยผ่านไปรษณีย์ไทยนะครับเพื่อที่จะให้ชุมชนได้เกิดความยั่งยืนลูกชิ้นปลาสมัยก่อนเนี่ยก็จะเป็นปลาที่มีกลิ่นคาวของเราไม่คาวแล้วก็ได้รสชาติของปลาเราผลิตตรงนี้แล้วเนี่ยเราก็อยากจะแปรรูปบ้างเราก็เลยมองเป้าไปที่สินค้าเก่าในตลาดเก่าก็คือลูกชิ้นปลาทอดมันปลาก็เลยเป็นจุดกำเนิดสนับสนุนโดยยาท่าน้ำขาวหารคู่ 49 บาทฝาสีฟ้ามีตัวยาฟีนิลซาลิซาเลตไอเฮิร์บชูการ์ฟรีชุ่มคอมีสารสกัดสมุนไพร 4 ชนิดกลับมากันต่อนะครับถกไม่เถียงในช่วงนี้นะครับขอต้อนรับนะครับอาจารย์คณะรัฐศาสตร์มหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราชนะครับรองศาสตราจารย์ดร.ยุทธพรอิสระชัยครับสวัสดีครับอาจารย์ครับขอบคุณที่ให้เกียรติรายการถกไม่เถียงครับอันนี้ประเด็นแรกก่อนเลยนะฮะประเด็นที่มีคลิปหลุดออกมาผมเข้าสู่ประเด็นเลยมันมีประโยคนึงที่บอกว่าถ้าส้มมาปฏิวัติแน่อาจารย์พิเคราะห์หน่อยฮะไอ้คำนี้นี่คือมันเป็นคำที่พูดเพื่อที่จะสกัดอะไรบางอย่างหรือยังไงฮะคือสิ่งที่ผมสนใจมากกว่าคำนี้ก็คือว่าทำไมเราจะยังได้ยินคำว่าปฏิวัติหรือรัฐประหารกันอยู่จนถึงวันก่อนเลือกตั้งนะฮะซึ่งคำนี้เนี่ยต้องบอกว่า
เราได้ยินมาโดยตลอดนะครับเวลาอยู่ในการเมืองไทยไม่ว่าจะในอดีตพอเกิดความขัดแย้งเดี๋ยวจะมีรัฐประหารหรือเปล่านะหรือว่าพอจะเลือกตั้งจะได้เลือกตั้งไหมแม้กระทั่ง2 สัปดาห์ก่อนเนี่ยคุณนินคงเคยได้ยินว่าเราจะมีเลือกตั้งวันที่8ไหมชายแดนจะตุ้มตามกันขึ้นมาอีกหรือเปล่านะแล้วก็จะเป็นผลในการเลือกตั้งโมฆะไหมสิ่งเหล่านี้มันสะท้อนภาพทั้งหมดคืออะไรครับประชาธิปไตยของไทยที่ไม่ตั้งมั่นไงทุกครั้งพอมีคนพูดเรื่องปฏิวัติก็ดีรัฐประหารก็ดีนะหรือว่าจะมีเหตุการณ์อะไรที่ทำให้ระบบการเมืองปกติทำงานไม่ได้เลือกตั้งเป็นโมฆะอะไรต่างๆเหล่านี้เนี่ยนะหรือว่าจะมีรัฐบาลมาโดยวิธีพิเศษคนก็จะสนใจเพราะคนไม่เชื่อมั่นไงนะสิ่งเหล่านี้มันสะท้อน2 อย่างครับ1คือการไม่เชื่อมั่นในประชาชนและไม่เชื่อมั่นในประชาธิปไตยนะกับอันที่2ก็คือว่าประชาธิปไตยในประเทศไทยนั้นเนี่ยโดยโครงสร้างหรือวิศวกรรมการเลือกตั้งในรัฐธรรมนูญปี 60 เนี่ยมันออกแบบให้ไปสู่สิ่งนั้นได้จริงๆก็เลยทำให้คนเชื่อว่ามันมีโอกาสนะที่จะเป็นแบบนี้นะคนที่เชื่อเหล่านี้มันไม่ได้เชื่อกันแค่ในหมู่ผู้คนนะครับบรรดาคลิปเสียงอะไรนั้นก็ไม่รู้เสียงจากใครยังไงนะเขาก็เชื่ออย่างนั้นนะนักการเมืองจำนวนไม่น้อยก็เชื่อแบบนั้นนะครับซึ่งอันนี้คือสิ่งที่ผมคิดว่ามันต้องมีการปรับเปลี่ยนวิธีคิดกันใหม่ละนะถ้าเรายังคงเชื่อว่าการเมืองไทยเราไม่เชื่อในพลังของประชาชนเนี่ยมันไม่ได้เลยนะวันนี้ยังไงก็ตามก็ต้องทำให้เสียงของประชาชนนั้นมันเป็นเจตจำนงทางการเมืองที่ถูกส่งผ่านเข้าสู่สภาผู้แทนราษฎรได้อย่างแท้จริงนะไม่ได้มีเรื่องของกระบวนการพิเศษที่จะมาตัดตอนนะหรือว่าถ้าประชาชนเลือกพรรคนี้ตั้งรัฐบาลไม่ได้เลือกพรรคนั้นจะเกิดปฏิวัติหรือรัฐประหารหรืออะไรต่างๆเหล่านี้แล้วอาจารย์คิดว่าคลิปนี้มันจะหลุดมาอย่างไรเพราะว่าอาจารย์จ๊ะนะครับอาจารย์ธนพรศรียางกูลนะครับก็ให้ความคิดเห็นไว้กับรายการเรื่องใหญ่รายวันก็คือของช่องวันของเราเนี่ยนะครับก็บอกว่าคลิปนี้อาจจะหลุดมาจากพวกเดียวกันก็เป็นได้แบบนี้มันแสดงว่าอะไรครับมันมีการล็อกสเปคไว้หรือเปล่าหรือยังไงได้หมดผมว่าหลุดจากพวกเดียวกันก็ได้คนละพวกก็ได้นะครับเพราะอะไรเพราะว่าในสนามของการเลือกตั้งเนี่ยมันมีการหักหน้าหักหลังกันเต็มไปหมดแล้วครับแล้วมันมีในทุกระดับนะทั้งในระดับพรรคการเมืองด้วยกันทั้งในระดับกลุ่มการเมืองหรือแม้กระทั่งการเมืองภายในพรรคภายในองค์กรนะหรือแม้กระทั่งระดับพื้นที่ต่างๆเหล่านี้นะหัวคะแนนที่อาจจะเคลียร์อะไรกันไม่ลงตัวนะมันเกิดขึ้นได้ทุกระดับครับมันไม่ได้จะบอกได้หรอกว่าหลุดออกมาจากพวกเดียวกันหรือว่าคนละพวกอะไรต่างๆครับแต่ที่แน่ๆคือมันมีการพูดคุยกันมันมีการพูดคุยแบบนี้ขอเสริมตรงนี้นิดนึงได้ไหมครับเชิญฮะพี่ว่าเราให้น้ำหนักกับคลิปนี้มากเกินไปจริงแล้วเรื่องคลิปนี้นะพี่ว่าไร้สาระคุณจะต้องปล่อยผ่านไปเลยเพราะอะไรเพราะมันเป็นการพูดระหว่างคนหนึ่งกับอีกคนหนึ่งจริงแล้วคนที่สำคัญกว่าเนี่ยคือคนที่คนนี้เขาไปขู่นะอยากรู้จังแล้วคนนี้ต้องโทรไปหาคนนี้นะแล้วบอกว่าเดี๋ยวจะปฏิวัตินายใหญ่สั่งมาไอ้คนนี้มันใหญ่ขนาดนั้นเลยที่คนนี้ต้องโทรไปอ้างนู่นอ้างนี่สุดท้ายแล้วเนี่ยกลับไปที่หมอปลาพูดไงประชาชนเนี่ยอย่าไปสนใจเรื่องที่มันไร้สาระพวกนี้มันเป็นการพูดกันระหว่าง2 คนแต่มันไงมันมีคลิปออกมามันใช่ไหมสิ่งที่สำคัญคืออะไรนโยบายของพรรคที่จะแท้จริงใช่ไหมการองค์กรเลือกตั้งตกลงจะให้เรามีเลือกตั้งที่สะอาดไหมใช่ไหมสุดท้ายแล้วขอให้นักการเมืองทุกคนฟังตรงนี้อย่างเดียวนะว่าฟังหมอปลาเลยสุดท้ายแล้วคุณจะเลือกพรรคไหนก็ได้เนี่ยชีวิตคุณจะดีขึ้นไหมหมายถึงประชาชนนะชีวิตประชาชนดีขึ้นไหมถูกต้องมันมีแค่นี้เองคุณเลือกตัวเราเป็นบริษัทถูกต้องใช่ไหมเราต้องรับก่อนว่าวันนี้ประเทศไทยเนี่ยบริษัทเราเจ๊งอยู่นะเงินออกมากกว่าเงินเข้าแต่ยังไงวันนี้คุณจะเลือกผู้แทนไปเนี่ยสุดท้ายแล้วเขาจะทำให้ชีวิตคนจนมีกินมากขึ้นไหมครับเขาจะทำให้เด็กไปเรียนได้ไหมเขาจะทำให้คนที่วันนี้มีหนี้หายไปได้ไหมไอ้เรื่องพวกนี้นั้นเป็นเรื่องบังหน้าทั้งนั้นเพราะมันสนุกมันสนุกอ้างนู่นอ้างนี่กลับมาฟันดัมเมนทัลของพื้นฐานเลยพื้นฐานของหมอปลาก่อนดีกว่าคือคุณไปคิดอย่างเดียวเลือกแล้วชีวิตคุณจะดีขึ้นไหมที่หมอปลาพูดก็ไม่เลวนะที่ฟังเนี่ยเพราะคุณทอมบอกหมอปลาบอกคุณทอมบอกอย่าไปใส่ใจเรื่องคลิปนี้มากเลยเพราะมันไม่แต่พี่ทอมมันก็จะมีชาวบ้านบางคนเชื่อนะพี่จะมีคนที่เชื่อหรือไม่เชื่อมันจะมีทั้งสองผมว่าสองด้านใช่มันก็ต้องมีผลนะพี่ทอมถ้าในมุมมองผมก็อย่างเช่นเนี่ยอย่างชาวบ้านทั่วไปเนี่ยไม่มีโซเชียลเวลาเลือกตั้งทีเนี่ยใครให้เงินเขาก็เลือกเขาไม่ดูนโยบายและถามว่าไอ้นโยบายพรรคที่มันเคยเป็นรัฐบาลมาเนี่ยผมก็บอกแล้วว่ามันนโยบายโกหกมันไม่เคยทำเพราะผลสุดท้ายมันเอาเงินไปซื้อเสียงนโยบายที่มันเขียนเนี่ยเพื่อให้ออกไปดีเบตให้ดูว่านโยบายกูมันมีดีแต่สุดท้ายเนี่ยมันซื้อเสียงทั้งงานก็บอกแล้วถ้านโยบายของมันดูดีจริงมึงจะซื้อเสียงหาบิดามารดามึงเหรอมันใช้ไม่ได้นโยบายของมันมันผิดกับบางพรรคที่เขาใช้เงินซื้อเสียงนั่นแหละเข้าข่ายนโยบายจริงๆแต่พรรคที่มันซื้อเสียงผมบอกเลยมึงอย่าไปเลือกกันเพราะมันโกหกเพราะสุดท้ายเงินซื้อเสียง
อาจารย์ยุทธพรจะเสริมตรงนี้ไหม คือแน่นอนเรื่องการเมืองการใช้เงินเนี่ยมันได้ยินอยู่โดยตลอดนะครับแต่อันนี้ก็ต้องย้อนกลับมาสู่คำถามว่าแล้วคนที่มีหน้าที่ในการกำกับนะให้การเลือกตั้งเนี่ยมันโปร่งใส อันนี้ เป็น ก็ การ พู เลื ด อกตั้งที่เสรีและ ด้วย เป็น กับอาจาร ธรรม ย์ เนี่ย กลับมาเรื่องที่มันสำคัญดีกว่า อันเนี้ยคือสิ่งสำคัญนะวัน อาจาร นี้ ย์ครับกกตแปลว่าอะไรนะครับ ต้องถามพี่ทอมถ้าถาม คณะ ผ กร ม รมการการเลือก ถ้า ตั้ ถาง มผมก็อ่านตามป้ายหน้าสำนักงานเขาว่าค อัน ณะ นี้ กร เห็น รม ด้วยกับ การ อา เลือก จารย์ ตั้ง 100%เลย ครับ เมื่อคนดูแลไม่ดี แล้วประชาชนจะมีความหวังตรงไหนอาจารย์ และที่สำคัญคืออะไรวันนี้เราได้ยินเรื่องซื้อเสียง 7,500 4,000 3,000 จริงเท็จยังไม่รู้นะอาจจะเป็นเสียงล่ำลือเสียงล่ำอ้าง แต่พอผู้ว่าแบงค์ชาติออกมาพูดเนี่ยว่าพบเรื่องของการเบิกถอนกระแสเงินสดผิดปกติ มีแลกแบงค์ย่อยแบงค์ไรเนี่ยกตต้องตั้งคณะทำงานเร่งด่วนแล้วที่จะไปร่วมแบงค์ชาติ และคลี่คลายเนี่ยให้ประชาชนเห็น คือเราก็ไม่ได้เคลมนะว่าเงินเหล่านี้เขาเอามาซื้อเสียงเขาอาจจะไปทำธุรกรรมอะไรที่สุจริตก็ได้ แต่ประชาชนสงสัย แบงค์ร้อยในหลักร้อยล้านนี่ นั่นน่ะสิ แล้วเป็นแบงค์ร้อยหมด เราคิดแบบโลกสวยก่อน อย่าเพิ่งไปเคลมตนกว่าจะเห็นหลักฐาน เขาไปทอนตา แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย หัวเราะทำไม ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยก็ต้องทำให้ประชาชนหายสงสัยไงต้องให้ประชาชนหายสงสัยไงก็นี่มันยังไม่หายสงสัยเลย หมอปลาสงสัย อาจารย์ สงสัย มันชัดเจนอยู่แล้วมันไม่ต้องโลกสวยแล้วว่าไปทำธุรกิจอะไรอ่ะมันซื้อเสียงชัดเจนอยู่แล้วอาจาร ก็ ย์ นั่นน่ะกกตต้องรีบทำให้ประชาชนกระจ่างชัดว่าเงินเนี่ยมันมาที่ไหนถ้าสมมุติว่าสุดท้ายบอกว่าเฮ้ยมันผิดปกติสืบสวนต่อใครทำผิดเอาผิดเอาให้ถึงที่สุด เส้นเงินมันเห็นได้อยู่แล้ว เส้นเงินมันเห็นได้อยู่แล้วเรื่องพวกนี้ ที่ผมขำเกือบตกเก้าอี้เลยนะ คือ ที่เขาออกมาบอกว่า คุณเตรียมเงินซื้อเสียงได้ ถ้าคุณไม่ออกมาซื้อ นั่นแหละครับ เวรกรรม แล้วคำถามคืออะไรพี่ทอม พี่ช็อกอะ คำถามเลยอะไรพี่ทอมอ่านกฎหมายหรือยังว่ากฎหมายนี่แค่ตะเตรียมการก็ผิดแล้ว มันก็อะไรพี่เตรียมแผนนะ เตรียมแต่ยังไม่ทำนะ ที่จะฆ่าทินนะครับ แล้วตำรวจไปเจอเลยนะว่าพี่มีแผนที่จะฆ่าทินนะครับ พี่ผิดแล้วนะ อันนั้นผิดไงอาญาใช่ ก็เหมือนกันเลยไง เหมือนกัน ก็เหมือนกันเลยไง แต่เขาบอกไม่ใช่ไงเตรียมเงินยังไม่ได้จ่ายไง ก็คือคุณเตรียมเพื่ออะไรอ่ะ คุณทิน แต่ยังไม่จ่ายมันไม่ผิดนั่นคือมุมเขาไงเขาก็บอกมันไม่ผิด กฎหมายเลือกตั้งเขียนชัดตะเตรียมการก็ผิด ทำไมพี่พูดก็ได้เพราะกกตแปลว่าอะไร แต่กกตแปลว่าอะไรฮะ กูกลัวตายเพราะนายสั่งมาแล้ว เอ้าเดี๋ยวก่อนพี่ทอมเดี๋ยวเขามาฟ้องเอานะ ถ้าเขาว่ากูกลัวตายเนี่ยแล้วมึงจะเป็นหาบิดามึงเหรอมึงก็ให้คนอื่นที่เขาไม่กลัวดิมาเป็นเอาคนที่เขาสัตย์สุจริต เพราะว่าการเป็นเนี่ยอันนี้คนไทยก็ต้องเข้าใจอย่างนะครับ เวลาเป็นนักการเมืองแล้ว ได้ตำแหน่งพวกเนี้ยคนเรามันแปลกอ่ะมันมีอีโก้ใช่ไหมฮะมันมีอีโก้อะมันมีคนติดตาม มันมีคนยกมือไหว้ มันมีรถประจำตำแหน่ง มันมีสิ่งพวกนี้ที่เขาคิดว่าเนี่ยคือศักดิ์ศรีที่แท้จริง แต่จริงๆแล้วเขาไม่รู้หรอกว่าศักดิ์ศรีที่แท้จริงเนี่ยคือคุณเป็นคนที่สะอาด คุณไม่โกง บารมีมันควรจะมาจากประชาชน แต่มันก็ทุกอย่างที่เราเริ่มรายการกันใช่ไหมครับ คือคนพวกนี้เขาอยากได้ตำแหน่งซะจนเขาลืมวิญญาณในการเป็นมนุษย์ไปเลยแล้วสุดท้ายแล้วโกงได้ทุกอย่าง กินได้ทุกอย่างขออย่างเดียวให้มีคนเรียกว่าท่าน นายท่าน พี่เนี่ยเป็นคนเดียวเลยนะพี่ไม่เรียกใครว่าท่านเลยนะเดี๋ยวแล้วมีคนเดียวในประวัติศาสตร์ที่พี่เรียกว่าท่านนั่นคือท่านคือฤทธิ์ปราโมทย์ ท่านคือฤทธิ์แต่พี่เรียกว่าท่านคนหนึ่งพี่ไม่เรียกว่าท่านนะพี่เรียกพี่น้องอะไรเงี้ยคนเราเนี่ยพอได้ตำแหน่งแล้วไม่ได้หมายความว่าเขากลายเป็นท่านนะเขาควรจะเป็นท่านเพราะเขาทำดี แต่สังคมไทยมันถูกสั่งสอนมาว่าพอมีตำแหน่งปุ๊บดูดิทุกคนอยากดูดิดูอย่างไปเป็นผอปุ๊บเนี่ยโอ้โหคนตามเป็น10 คนใช่ไหมอย่างงี้ไอ้สิ่งพวกนี้มันเลยไปสู่การโกงกินไงโอเคงั้นห้ามเรียกใครว่าท่านนะโอเคท่านทอมไม่เอาไม่เรียกไอ้ทอมมาดิพี่ทอมอย่างนี้คุณผู้ชมผมขออนุญาตไปอีกประเด็นหนึ่งก่อนเอาประเด็นเรื่องของคลิปปริศนานิดนึงนะฮะที่มันเป็นคลิปไว้รายการนี้แน่นอนเรามีฮะโอเคทุกคนครับห้ามใช้ iPhone นะจากกรณีเอกสารแนะนำตัวนะฮะของสสพรรคประชาชนหมายเลข2นะครับเป็นผู้สมัครสสพรรคประชาชนหมายเลข2คุณปินดานะฮะปุโรธการนนท์อันนี้คือสสพรรคประชาชนใช่ไหมฮะและอีกท่านหนึ่งคือนายประภัสปานยิ้มผู้สมัครสสพรรคเพื่อไทยเขต 1เพชรบุรีและหมายเลข4ใช่ไหมอันนี้คือหมายเลข4เนาะหายไปจากกระดานรายชื่อผู้สมัครที่ตั้งอยู่หน้าหน่วยเลือกตั้งวัดลาดครับจังหวัดเพชรบุรีนี่คือจังหวัดของบ้านผมครับหมอปลาใช่ไหมครับเกิดการตั้งข้อสงสัยข้อสังเกตและวิพากษ์วิจารณ์ว่าเฮ้ยการแกล้งทางการเมืองหรือเปล่าหมอปลาคิดอย่างนี้ป่ะก่อนที่เราจะไปดูคลิปไม่ผมก็ต้องดูเสพข่าวก่อนว่าเป็นยังไงสุดท้ายมันก็เฉลยอยู่แล้วว่าอันนี้ไม่มีการกลั่นแกล้งงั้นไปดูคลิปกันก่อนครับไปครับ
คุณผู้ชมครับคลิปนี้เป็นผู้ใช้ Facebook นะฮะชื่อว่าคุณเชลชาโยวันขออภัยถ้าอ่านผิดนะฮะนำภาพกล้องวงจรปิดบริเวณวัดลาดมาให้เห็นสุดท้ายสุดมันคืออีกาครับไปโอ้โหมันจะอะไรขนาดนั้นเนี่ยอีกาไปคาบใบแนะนำตัวของผู้สมัคร2 ท่านออกมาเฮ้ยหมอปลาทีมงานผมถามเลยเฮ้ยพี่ทินตกลงอีกานี่ไม่มีใครไปสะกดจิตหรือว่า ต้องให้หมอปลาเป็นคนตอบนิดนึง อันนี้มันคง มัน เป็น บังเอิญขนาดนั้นเลย คงจะเป็นความบังเอิญของนกอีกาพี่ แต่มันแค่วัดลาดแต่ที่อื่นน่ะที่มันผิดพลาดมันไม่ใช่นกอีกาหรือนกแร้งนะพี่แต่มันคือนกกกตนะพี่อุ้ยพี่เข้าใจไหมอย่างวัดลาดคือนกอีกาอันนี้ชัดอันนี้ชัดแต่ที่อื่นมันไม่ใช่นกอีกาเป็นนกกกตนี่แหละครับนกกกตน่ากลัวกว่านกอีกาครับแล้วมันบินได้ไหมพี่นกกกตนกกกตมันบินได้ไหม มันยกหูพี่มันยกหูเฮ้ยทำแบบนี้หน่อยมันยกหูมันคุยโทรศัพท์ได้อย่างนั้นเลยเหรอใช่พี่นกกกตเหรอนกกกตว่าเฮ้ยรับเลยเว้ยมึงทำให้กูหน่อยเฮ้ยขนาดนั้นนกมันพูดประเด็นคืออย่างนี้อันเนี้ยกรณีนี้อาจารย์ทุพรกรณีนี้เป็นเรื่องของสัตว์ตามธรรมชาติแต่ในพื้นที่อื่นมันก็ตั้งข้อสังเกตเหมือนกันว่าเอ๊ะทำไมมันมีข้อผิดพลาดเยอะขนาดนี้ถูกต้องไหมฮะซึ่งมันไม่ควรจะผิดพลาดมาตั้งแต่ตอนต้นคือคนตั้งข้อสังเกตตั้งแต่เรื่องการเขียนรหัสผิดในวันเลือกตั้งล่วงหน้ารหัสหน้าซองที่จะส่งบัตรของผู้ไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งล่วงหน้าเนี่ยนะครับอันนั้นก็เป็นหนึ่งในประเด็นที่คนตั้งข้อสังเกตกันแล้วนะแล้วก็เรื่องของการประชาสัมพันธ์ต่างๆในการเลือกตั้งการอำนวยความสะดวกหรือแม้กระทั่งประชามติเนี่ยที่ต้องเกิดขึ้นในวันที่8เนี่ยคนเขาก็ด่ากันนะว่าทำไมคนที่ลงเลือกตั้งล่วงหน้าวันที่1ต้องวันที่8ต้องไปอีกวันหนึ่งนะสิ่งเหล่านี้เป็นประเด็นปัญหาอาจารย์อธิบายตรงนี้ให้คนฟังหน่อยได้ไหมครับได้เลยครับคือในเรื่องของกฎหมายประชามติเนี่ยเขาไม่ได้เขียนนะฮะว่าให้มีการลงประชามติล่วงหน้าเขียนแค่ให้ลงประชามตินอกเขตเช่นสมมติว่าคุณทินเป็นคนเชียงใหม่มาขอใช้นอกเขตในที่กรุงเทพทำได้แต่ต้องไปวันที่8นะครับแต่ในขณะเดียวกันคุณทินบอกคุณทินก็ไม่สะดวกวันที่8เนี่ยจะไปเลือกตั้งและประชามติเนี่ยไปใช้สิทธิ์ล่วงหน้าในวันที่1คุณทินใช้ได้ครับเฉพาะสิทธิ์เลือกตั้งแต่คุณทินจะต้องไปวันที่8อีกครั้งหนึ่งเพื่อใช้สิทธิ์ประชามติก็ผมไปลงทะเบียนเลือกตั้งล่วงหน้าก็เพราะผมไม่ว่างวันที่8ก็นี่ไงผมนึกบอกแล้วคุณทินรู้ไหมตัวเลขตรงนี้ระหว่างคนที่ลงทะเบียนวันที่1กับวันที่8ห่างกัน600,000 กว่าคน600,000 คนเอามองโลกสวยอีกเอาโลกสวยก่อนเริ่มที่โลกสวยก่อน600,000 คนวันที่8ก็หมายว่าเขาอาจจะกลับภูมิลำเนานะฮะซื้อตั๋วเครื่องบินซื้อตั๋วรถเมล์กลับภูมิลำเนาไปเลือกอีกครั้งหนึ่งซึ่งไม่มีใครรวยขนาดนั้นหรอกครับนะแล้วก็ไม่มีใครอยากจะทำแบบนั้นหรอกเพราะว่ามันเสียเวลาแล้วเขาไปลงวันที่1ก็วันที่8ก็ต้องไม่ว่างเพราะนั้นความหมาย600,000 คะแนนนี้แปลว่าอะไรครับมีแนวโน้มสูงมากที่600,000 คนนี้จะไม่ไปใช้สิทธิประชามติซึ่งนั่นคือคะแนนที่หายไปเลยนะ600,000 ครับคือไปใช้สิทธิ์ล่วงหน้าวันที่1แล้วและมีแนวโน้มว่า600,000 คนนั้นเขาจะไม่ไปใช้สิทธิประชามติในวันที่8นี่แหละฮะนี่คือการอธิบายแบบง่ายๆเข้าใจง่ายๆจากอาจารย์ยุทธพรให้คุณผู้ชมรับทราบนะครับแต่ผมต้องพักสักครู่สั้นๆนิดเดียวนะครับเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาติดตามเพชรบุรีพื้นที่นี่หมอปลาออกมาขอเอาขนาดนี้นะครับในพื้นที่เพชรบุรีของหมอปลาเองนะครับหน้าตาของพรรคการเมืองที่อยู่ในพื้นที่เป็นอย่างไรเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาติดตามรวมถึงสุพรรณบุรีเดือดมากเลยนะฮะเพราะเวทีปราศัยระหว่างคุณอนุทินพรรคภูมิใจไทยห่างจากพรรคประชาชนไม่กี่กิโลเมตรนะฮะแล้วปราศัยกันอย่างดุเดือดช่วงหน้ากลับมาติดตามครับดีขนาดนี้อย่ารอช้าสายเกมสายลงทุนสาย AI สายเทคต้องไม่พลาดลดราคาพิเศษให้ทันที 2,000 บาท BrainTech Tri Screen จอเสริมอัจฉริยะเปลี่ยนโน้ตบุ๊กธรรมดาให้ทำงานพร้อมกันได้ถึง 4 จอดีไซน์พับเก็บง่ายพกพาสะดวกมี 2 รุ่นให้เลือก 17,900 บาทสำหรับรุ่น 14 นิ้วและ 19,900 บาทสำหรับรุ่น 16 นิ้วสั่งซื้อออนไลน์ได้แล้ววันนี้เพียงค้น BrainTech Tri Screen หรือ Advice ทุกสาขาทั่วประเทศ BrainTech Tri Screen where thinking meets technology ดีขนาดนี้อย่ารอช้าสายเกมสายลงทุนสาย AI สายเทคต้องไม่พลาดลดราคาพิเศษให้ทันที 2,000 บาท BrainTech Tri Screen จอเสริมอัจฉริยะเปลี่ยนโน้ตบุ๊กธรรมดาให้ทำงานพร้อมกันได้ถึง 4 จอ
ดีไซน์พับเก็บง่ายพกพาสะดวกมี 2 รุ่นให้เลือก 17,900 บาทสำหรับรุ่น 14 นิ้วและ 19,900 บาทสำหรับรุ่น 16 นิ้วสั่งซื้อออนไลน์ได้แล้ววันนี้เพียงค้น BrainTech Tri Screen หรือ Advice ทุกสาขาทั่วประเทศ BrainTech Tri Screen where thinking meets technologyดีขนาดนี้อย่ารอช้าสายเกมสายลงทุนสาย AI สายเทคต้องไม่พลาดลดราคาพิเศษให้ทันที 2,000 บาท BrainTech Tri Screen จอเสริมอัจฉริยะเปลี่ยนโน้ตบุ๊กธรรมดาให้ทำงานพร้อมกันได้ถึง 4 จอดีไซน์พับเก็บง่ายพกพาสะดวกมี 2 รุ่นให้เลือก 17,900 บาทสำหรับรุ่น 14 นิ้วและ 19,900 บาทสำหรับรุ่น 16 นิ้วสั่งซื้อออนไลน์ได้แล้ววันนี้เพียงค้น BrainTech Tri Screen หรือ Advice ทุกสาขาทั่วประเทศ BrainTech Tri Screen where thinking meets technology ดีขนาดนี้อย่ารอช้าสายเกมสายลงทุนสาย AI สายเทคต้องไม่พลาดลดราคาพิเศษให้ทันที 2,000 บาท BrainTech Tri Screen จอเสริมอัจฉริยะเปลี่ยนโน้ตบุ๊กธรรมดาให้ทำงานพร้อมกันได้ถึง 4 จอดีไซน์พับเก็บง่ายพกพาสะดวกมี 2 รุ่นให้เลือก 17,900 บาทสำหรับรุ่น 14 นิ้วและ 19,900 บาทสำหรับรุ่น 16 นิ้วสั่งซื้อออนไลน์ได้แล้ววันนี้เพียงค้น BrainTech Tri Screen หรือ Advice ทุกสาขาทั่วประเทศ BrainTech Tri Screen where thinking meets technology ดีขนาดนี้อย่ารอช้าสายเกมสายลงทุนสาย AI สายเทคต้องไม่พลาดลดราคาพิเศษให้ทันที 2,000 บาท BrainTech Tri Screen จอเสริมอัจฉริยะเปลี่ยนโน้ตบุ๊กธรรมดาให้ทำงานพร้อมกันได้ถึง 4 จอดีไซน์พับเก็บง่ายพกพาสะดวกมี 2 รุ่นให้เลือก 17,900 บาทสำหรับรุ่น 14 นิ้วและ 19,900 บาทสำหรับรุ่น 16 นิ้วสั่งซื้อออนไลน์ได้แล้ววันนี้เพียงค้น BrainTech Tri Screen หรือ Advice ทุกสาขาทั่วประเทศ BrainTech Tri Screen where thinking meets technology ดีขนาดนี้อย่ารอช้าสายเกมสายลงทุนสาย AI สายเทคต้องไม่พลาดลดราคาพิเศษให้ทันที 2,000 บาท BrainTech Tri Screen จอเสริมอัจฉริยะเปลี่ยนโน้ตบุ๊กธรรมดาให้ทำงานพร้อมกันได้ถึง 4 จอสนับสนุนโดย Lift Up Your Life สร้างสรรค์ความสุขให้ชีวิต Seagull Electric iHerb Sugar Free ชุ่มคอมีสารสกัดสมุนไพร 4 ชนิดกลับมาต่อนะครับรายการถกไม่เถียงยังอยู่กับหมอปลานะครับอาจารย์ยุทธพรและแน่นอนคุณทอมเครือโสพลนะครับคุณทอมคิดเห็นอย่างไรกับประเด็นที่หมอปลาเขาบอกว่าให้แบบเนี้ยนกกกตนกกกตผมก็ไม่รู้นกกกตคืออะไรนะผมไม่รู้นะไม่รู้นะแต่คุณทอมมีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับเรื่องของถ้าฟังคุณหมอปลาแล้วนกกกตนี่เลวกว่าอีกาอีกนะแล้วก็มากินคือนกถ้านกกกตถ้าตามที่หมอปลาพูดใช่ไหมก็คือนกที่มากินสากประชาธิปไตยหรือสิทธิของคุณน่ะแต่พี่อยากฝากคนไทยอย่างนึงคือไม่แน่ใจว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยอันไหนอันตรายกว่ากันสมมติไปถ้าเราเชื่อว่าเขาไม่ได้โกงอย่างนี้นะว่ากกตไม่ได้ทำอะไรเกี่ยวกับเรื่องการโกงเลยพี่ว่าอันนี้ยิ่งอันตรายกว่าเพราะอะไรเพราะแปลว่าชุยชิบหายคือชุยมาหือมาเลยปล่อยให้เบอร์หายไปได้ปล่อยให้อย่างงู้นเสียหายไปได้ตกลงเราจ้างไข่เข้าไปก็จริงๆแล้วให้แฟร์นะถ้าชุยนะก็แปลว่าไม่ต้องโกงเลยก็แปลว่าเขาตั้งองค์กรขึ้นมาเอาแต่คนชุยเอาแต่คนโง่เข้าไปทำงานไงขนาดนั้นเดี๋ยวถ้าพี่ฝากไงพี่ไม่แน่ใจว่าระหว่างโกงกับถ้าโกงนะพี่ว่าอย่างน้อยชัดเจนนะว่ากี่เขาโกงแต่ถ้าเขาเกิดไม่ได้โกงขึ้นมานะแล้วเกิดมีคนที่ทำงานไม่เป็นเนี่ยไปดูแลเงินตั้ง 7,000 ล้านนะไปดูแลอนาคตของประเทศไทยเพราะเลือกตั้งครั้งนี้มันประมาณสัก 6,000 กว่าล้านใช่ไหมงั้นบางทีเนี่ยไม่ต้องโกงก็ได้เพียงหาคนที่ไม่เหมาะสมไปบริหารองค์กรก็แล้วกันอาทิคนที่บอกว่าคุณเตรียมตังค์ได้นะแต่อย่าแจกนะแค่นี้ก็ชัดเจนแล้วว่าไม่จำเป็นต้องโกงแต่สมองอยู่ตรงไหนอันนี้คือเป็นตั้งเป็นคำถามถูกต้องไหมมันพี่ไม่รู้อันไหนอันตรายกับกันเดี๋ยวคอมเมนต์เข้ามาสิโกงกับโง่อันไหนอันตรายกับกันโอเคคุณผู้ชมสแกน QR Code หน้าจอก่อนนะฮะไปที่ออนไลน์ของเรานะครับแต่ผมอยากจะพูดนี้ก่อนนะครับคุณผู้ชมคุณอนุทินชาญวีรกูลประกาศความมั่นใจในรายการกรรมกรข่าวคุยนอกจอของพี่สรยุทธ์สุทัศนจินดาเขาบอกเขาตั้งเป้ากวาดสสถึง200ที่นั่งนะครับโดยระบุว่าพรรคภูมิใจไทยจะต้องเป็นพรรคอันดับหนึ่งเพราะพ่อสอนเอาไว้ว่าต้องเป็นที่1เท่านั้นเป็นที่2คนจะลืมและมีการประเมินตัวเลขประมาณอย่างนี้นะฮะหมอปลาอาจารย์ยุทธพรกับพี่ทอมครับมีการประเมินตัวเลขกรณีนะฮะกรณีที่ดีที่สุดก็คือ best case เนี่ย220ที่นั่งของภูมิใจไทยนะคุณอนุทินพูดนะ220ที่นั่งกรณีทั่วไปก็คือ base case
นะเบสก็คือพื้นฐานธรรมดาทั่วไป160ถึง170ที่นั่งและกรณีเลวร้ายที่สุดก็คือ worst case scenario เนี่ย130ที่นั่งและคาดว่าจะได้บัญชีรายชื่อประมาณสัก10ถึง15ที่นั่งโดยคุณอนุทินบอกว่าการประเมินนี้เป็นสูตรคำนวณทางวิทยาศาสตร์และสัญชาตญาณของตนประกอบกันซึ่งในอดีตท่านเคยประเมินเอาไว้ในปี62เดาไว้52ที่นั่งได้มาจริง51ที่นั่งในปี66เดาเอาไว้73ที่นั่งได้มา71ที่นั่งเขาบอกนะฮะว่าเคยประเมินใกล้เคียงความจริงมาแล้วเพราะฉะนั้นครั้งนี้ไม่พลาดทั้ง3ท่านคิดยังไงไปออนไลน์นะครับเทโรดิจิทัลใน YouTube ครับ Facebook ถกไม่เถียงไปคุยกันยาวๆและยังมีเวทีปราศัยที่จังหวัดสุพรรณบุรีรวมถึงเพชรบุรีพื้นที่ของหมอปลาด้วยนะครับออกมาคอเอาหนักขนาดนี้ในพื้นที่เขาว่าอย่างไรเจอกันในออนไลน์ขอบคุณทางทีวีครับขอบคุณครับถกไม่เถียงออนไลน์เจอกันครับสวัสดีครับไมบาซิน OTC รสส้มและรสมะนาว ยาอมบรรเทาอาการเจ็บคอ ช่วยระงับเชื้อในปากและลำคอ จากเกรเตอร์ฟาร์มาโปรดอ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยากลับมากันต่อนะครับออนไลน์รายการถกไม่เถียงคุณผู้ชมครับเรียกเข้ามามีเพื่อนบอกเพื่อนมีญาติบอกญาตินะฮะให้เข้ามาชมรายการถกไม่เถียงณตอนนี้นะครับ
อยากให้คุณผู้ชมช่วยกันโหวตนิดนึงฮะเราตั้งคำถามแบบง่ายจัดๆเลยนะฮะคุณผู้ชมนี่ฮะคุณอยากได้รัฐบาลหน้าเดิมหรือหน้าใหม่นะครับหน้าเดิมกดเข้ามาหน้าใหม่กดเข้ามายังไม่ตัดสินใจก็กดเข้ามาโหวตกันหน่อยนะฮะตอนนี้ประมาณ 8,000 โหวตวันนี้ขอสัก12,000ไหม12,000 โหวตหน่อยไหมหรือถ้ามาแรงขนาดนี้เอาสัก 15,000 โหวตหน่อยได้ไหมฮะอยากให้คุณผู้ชมช่วยกันโหวตเข้าหน่อยว่าคุณอยากจะได้รัฐบาลหน้าใหม่หรือหน้าเดิมคุณผู้ชมแขกรับเชิญของเราทั้ง3ท่านยังอยู่กับเรานะครับคุณทอมเครือโสพลนักธุรกิจนะครับอาจารย์คณะรัฐศาสตร์มหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมิราชนะครับรองศาสตราจารย์ดร.ยุทธพรอิสระชัยรวมถึงคุณจิรพันธ์เพชรขาวอ้าวงงจิรพันธ์เพชรขาวใครล่ะหมอปลา หลายคนไม่รู้ชื่อจริงใครจะไปจำชื่อจริงหมอปลาแล้วจิรพันธ์เพชรขาวครับนะฮะหมอปลานะฮะแต่ดีอย่าไปเรียกหมอปลาว่าหมอนกนะ นกกกตไปนกนี่มันจะตีความได้หลายนกถามเลยนะเมื่อกี้ภรรยาเพิ่งถามมาบอกว่าพี่ทอมเดี๋ยวโดนฟ้องนะเดี๋ยวโดนกกตฟ้องนะภรรยาภรรยาพี่ทักมาว่าพี่ไปฟาดกกตแล้วพวกเราฟาดกกตเหรอไม่ต้องห่วงทำไมอ่ะไม่ต้องห่วงยังไงก็ไม่โดนฟ้องทำไมผมเอาคำพูดของท่านเป็นประกันพอดีทางมติชนเขาทำอินโฟกราฟิกขึ้นมาซึ่งท่านเคยพูดท่านเคยให้สัมภาษณ์และมติชนขออนุญาตมติชนนะฮะยังไม่ขึ้นมาหรอยังไม่ได้ขอเขาใช้หรอไม่เป็นไรมติชนเขาบอกว่าไงโชว์ให้ดูเลยโชว์ได้ไหมโชว์ได้16 มกราพูดไว้นะครับคุณผู้ชมโชว์ได้ไหมโชว์ฮะพี่รู้จักเจ้าของมติชนนั่นไงนั่นเขียนว่าหากอยากด่าพรรคการเมืองก็มาด่ากกตแทนเรารับได้อยู่แล้วด่าเลขากกตก็ได้นายแสวงบุญมีเลขาธิการคณะกรรมการการเลือกตั้งเลขากกตท่านพูดว่าอย่างนี้อนุโมทนาไม่บำราตอบยังไงไม่พี่แหวงพิมพ์จริงหรือเปล่าพี่แหวงก็พูดจริงท่านแสวงบุญมีท่านพูดจริงใช่ไหมไม่ถ้าพูดไปถ้าพี่แหวงพูดจริงแบบนี้เดี๋ยวคืนนี้ผมพี่ทอมและอาจารย์และพี่ทินเนี่ยผมด่ามันทั้งคืนเลยนะผมไล่ด่ามันทั้งคืนเลยนะจะไม่ไล่ด่าทำได้ทำไมเฮียมากก็บอกว่าตัวเงินตัวทองตัวเงินตัวด่าทั้งคืนเลยพี่แหวงนะพี่แหวงไม่ต้องหลับต้องนอนนะด่าไม่พอสาบแช่งอีกต่างหากไม่ใช่ไม่ต้องขนาดนั้นทำไมหมอปลารู้สึกแบบอินเนอร์เยอะมากเลยไม่ได้อินเนอร์เยอะพี่ทีนเงิน 6-7 พันล้านคุณคิดว่าเงิน 6-700 ล้านหรือเงิน600 บาทเหรอพี่แหวงครับมันเงินภาษีของประชาชนของไม่ใช่เหรอแล้วเขาให้คุณไปกกตเนี่ยมันมีเกลียดไหมแต่ก็ดีนะพี่แหวงเนี่ยได้อีก7 คนก็ไม่ออกมาเลยเหรอไม่ได้มีพี่แหวงคนเดียวเนี่ยชุดนั้นหายหัวไปไหนกันน่ะเป็นเต่ามุดหมดแล้วแหละอยู่ก็ท่านเป็นเลขาก็ออกมารับหน้าแทนเฮ้ยมันต้องออกมาด้วยกันพี่ดีก็ได้อวยด้วยกันเฮียก็ได้ด่าด้วยกันตัวเงินตัวทองพี่อันนี้ออนไลน์เลยพี่ออนไลน์จัดหนักได้จออะไรเฮียได้เหรอเฮียใจเย็นกันเฮียไม่เยอะเลยใจเย็นพี่ทอมถ้ากกตทำงานดีเขาต้องอวยทุกคนที่อยู่ในกกตจริงไหมครับพี่แหวงจะอวยคนเดียวไม่ได้ดิแต่ถ้ากกตทำงานเฮี้ยก็ต้องด่าเฮี้ยทั้งหมดไงครับวันนี้รายการเนี่ยนะกลายเป็นสวนสัตว์ไปแล้วมีทั้งนกทั้งปลาเมื่อกี้เต่าแล้วนะมีเต่าอีกแล้วนะมีเยอะมากไม่ใช่ก็พี่แหวงเขาพิมพ์มาแบบนี้เขาพูดมาแบบนี้อันนี้เพื่อจะขอชมนะครับที่คุณเปิดโอกาสให้ทุกคนด่าเอางี้แล้วกันแต่ถ้าเกิดว่าใครอยากจะสร้างบ้านตัวนี้นะผมแนะนำนะลองติดต่อพี่แหวงเนี่ยทำไมฮะหนาด้านทนทานเหลือเกินโอ้ยเพื่อจะได้กระเบื้องดีๆก็พี่แหวงให้ด่าเขาอาจจะรู้จักซัพพลายเออร์ดีๆที่มีกับอาจารย์ยุทธพรบอกให้กูมาทำอะไรตรงนี้กูมาทำอะไรตรงนี้ขอโทษครับใครมีสำลีให้อาจารย์อุดหูหน่อยมั้ยกลัวเดี๋ยวหูอาจารย์จะหนวกโอเคเข้าเรื่องการเมืองกันต่อนะครับคุณผู้ชมครับความเป็นไปได้ที่คุณอนุทินชาญวีรกูลพูดนะในรายการกรรมกรข่าวคุยนอกจอพูดว่าอะไรทีนะครับบอกว่ากรณีที่ดีที่สุดนะครับได้220ที่นั่งกรณีทั่วไป160ถึง170ที่นั่งไอ้นี่คือของพรรคภูมิใจไทยนะครับกรณีเลวร้ายที่สุด worst case อยู่ที่130ที่นั่งและคาดว่าจะได้บัญชีรายชื่อประมาณ10ถึง15ที่นั่งคือคุณอนุทินบอกว่าเป็นการประเมินที่มีสูตรคำนวณทางวิทยาศาสตร์และสัญชาตญาณของคุณอนุทินคำถามก็คือว่าตัวเลขเหล่านี้ที่ได้มาที่คุณอนุทินพูดในรายการของพี่สรยุทธ์อาจารย์ยุทธพรมองว่าเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหนครับตัวเลขไปถึง200เนี่ยผมคิดว่ายังเป็นเรื่องที่ยากมากนะครับสำหรับภูมิใจไทยชั่วโมงนี้นะแต่ว่า140ถึง150เนี่ยเป็นไปได้
เพราะอะไรอาจารย์ถึงคิดว่าเป็น ที่คิดว่าเป็น ไป ไปได้ยากเนี่ยเพราะว่า 200เนี่ยคือหมายถึงว่าภูมิใจไทยก็ต้องประสบความสำเร็จในส่วนสสบัญชีรายชื่อที่ไม่น้อยกว่า 20-30 ที่นั่งขึ้นไปนะครับและสสแบบแบ่งเขตเลือกตั้งเนี่ยก็ต้องได้อีกประมาณสัก180นะ180นั้นก็เท่ากับว่าเกือบครึ่งหนึ่งของเขตเลือกตั้งทั้งประเทศไทยเขตเลือกตั้งประเทศไทยมี400เขตเนี่ยก็ต้องได้ประมาณ180นี่เกือบครึ่งนะเกือบครึ่งประเทศนะครับซึ่งผมว่ายังเป็นเรื่องที่ยากอยู่นะแล้ววันนี้เนี่ยในส่วนของสสบัญชีรายชื่อต้องบอกว่าเป็นโอกาสของพรรคประชาชนมากกว่านะฮะเพราะว่าจากผลการสำรวจโพลอะไรต่างๆก็ดีนะครับเพราะนั้นเนี่ยโอกาสของเขาในสสบัญชีรายชื่อน่าจะมากกว่าพรรคอื่นอาจจะได้เท่าเดิมนะครับหรืออาจจะบวกลบน้อยลงมากขึ้นกว่าเดิมนิดหน่อยๆนะส่วนพรรคอื่นนั้นเนี่ยก็ต้องบอกว่าตัวเลขในส่วนสสบัญชีรายชื่อเมื่อได้ตามสัดส่วนเท่าไหร่มันก็จะสะท้อนภาพในเขตเลือกตั้งพอสมควรนะซึ่งตรงนี้ข้อมูลที่บอกว่าถ้าได้สส200ที่นั่งนะครับและบัญชีรายชื่อจะได้อยู่ประมาณสัก10กว่าที่เมื่อเทียบสัดส่วนมันไม่สัมพันธ์กันอยู่ละ200ในเขตทั้งหมดทั้งแบ่งบัญชีรายชื่อและแบบแบ่งเขตเลือกตั้งเนี่ยนะครับถ้า180แบบแบ่งเขตเลือกตั้งหมายว่าบัญชีรายชื่อนั้นต้องได้มากกว่า10กว่าที่นั่งนะซึ่งตรงนี้เนี่ยเมื่อเราดูแล้วเนี่ยมันไม่สัมพันธ์กันนะดังนั้นเนี่ยโอกาสที่สสบัญชีรายชื่อของพรรคภูมิใจไทยจะได้อยู่ประมาณสัก10 ถึง 15ผมว่าเป็นไปได้และสสแบบแบ่งเขตอาจจะได้อยู่สักประมาณ120 ถึง 130ที่นั่งเป็นไปได้บวกกันก็คือประมาณ140 ถึง 150ประมาณนี้เพราะว่าถ้าสสบัญชีรายชื่อ1ท่านก็น่าจะประมาณสัก300,000 350,000 คะแนนประมาณ 350,000 ประมาณนะตอนนี้ต้องดูตัวเลขต้องดูตัวเลขผู้ไปใช้สิทธิ์ผู้มาใช้สิทธิ์ทั้งหมดเท่าไหร่ถ้า35ล้านคนก็เอา100หารถูกต้องใช่ครับซึ่งวันนี้เนี่ยเมื่อเราย้อนไปดูตัวเลขของผู้ใช้สิทธิ์เลือกตั้งเมื่อวันที่1นะซึ่งเป็นวันเลือกตั้งล่วงหน้านะครับหลายคนเนี่ยดีใจกับตัวเลขว่า 87.6% แต่อย่าเพิ่งดีใจนะไปเทียบกับการเลือกตั้งล่วงหน้าเมื่อปี 66 นะครับปี 66 นั้น 91.37% นะมากกว่าอีกนะซึ่งมันก็สะท้อนเห็นได้ว่าครั้งนี้คนไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งล่วงหน้าน้อยนะครับนะหลายคนบอกโอ้ 80% ทำไมน้อยอย่าลืมนะครับคนที่ลงทะเบียนไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งล่วงหน้าคือคนที่มั่นใจละเขาตั้งใจว่าเขาจะไปเลือกตั้งและมั่นใจแล้วว่าวันนั้นเขาต้องว่างในวันที่1มากกว่าวันที่8แน่นอนนะแล้วเมื่อเขาลงทะเบียนมีความตั้งใจอยากจะไปใช้สิทธิ์แต่ยังใช้อยู่แค่นี้อันนี้น่าคิดนะมันต้อง 90% ขึ้นคุณทอมคิดเห็นอย่างไรกับตัวเลข ของคุณอนุทินนะฮะแล้วคิดเห็นอย่างไรกับสิ่งที่อาจารย์พูดมาสักครู่นี้ว่าเป็นไปไม่ได้หรอก200ที่นั่นยากมากเป็นสิ่งที่ถูกต้องที่คุณอนุทินพูดออกมาใช่ก็พูดว่ายังไงกูจะแพ้เหรอแต่โอเคไม่ได้บอกว่าจะแพ้แต่ได้เยอะขนาดนี้เลยนะ200ใช่ก็พูดยังไงผมจะได้3เสียงเลยเขาต้องรณรงค์ให้คนเชื่อมั่นในตัวเขาโอเคเขาต้องรณรงค์ใช่ไหมว่าเฮ้ยสิทธิ์ของคุณที่จะมาลงให้ผมเนี่ยมันจะไม่หายหรือสูญเสียไปนะเพราะผมจะได้ไม่มีใครเขายืมบนเวทีหรอกจะเป็นพิธาจะเป็นธนาธรจะเป็นเท้งจะเป็นคุณอภิสิทธิ์แล้วบอกว่าผมจะไม่ได้เยอะหรอกนี่คือกลับไปที่หมอปลาพูดตอนที่เปิดรายการใช่ไหมก็เป็นการขายอย่างหนึ่งจิตวิทยาใช่เขาจะขายให้พรรคเขาดูด้อยทำไมใช่ไหมแต่สุดท้ายแล้วเราจะรู้เลขเนี่ยก็คือวันไหนก็คือวันที่8ใช่ไหมครับแล้วเราก็มาดูกันนะแต่พี่เชื่อว่าข่าวเนี่ยมันคงไม่มีใครทิ้งกันเยอะหรอกนะพี่เชื่อจริงมันก็คงสูสีกันนะงั้นวันนี้มันไม่อยู่กับว่าคุณจะเลือกพรรคใดหรอกตกลง3พรรคเนี่ยเขาจะเลือกกันยังไงเขาจะจับมือกันยังไงใช่ไหมมันต้องเป็นพรรครวมอยู่แล้วมันต้องพรรครวมคนอยู่แล้วอันนี้ประเด็นหนึ่งที่ผมจะถามนะว่าทั้ง3ท่านคิดเห็นอย่างไรกับการจัดตั้งรัฐบาลคิดว่าพรรคไหนจะจับกับพรรคไหนยังไงนี่เป็นหนึ่งในคำถามที่ผมจะถามนะแต่ที่บอกจะไปติคุณอนุทินในการที่เขาขึ้นเวทีแล้วไปรณรงค์เนี่ยให้คนมาเลือกเขาเนี่ยโดยที่บอกไม่มีใครอยากเลือกคนที่แพ้ไงเขาต้องบอกไปก่อนเลยเลือกผมชนะโอเคเพราะฉะนั้นนี่คือการมาร์เก็ตติ้งการขายการตลาดอันนี้โทษเขาไม่ได้เลยโอเคหมอปลาคิดยังไงครับประเด็นนี้ตัวเลขนี้เพราะว่าพื้นที่ของเพชรบุรีเนี่ยมีภูมิใจไทยครองพื้นที่อยู่2 ใน 5นะ2 ใน 5 เพราะว่าอดีต6 เขตไม่มี3 เขตก็ตอนนี้คือสสเก่าก็ไปอยู่กับภูมิใจไทยทั้ง3 เขตผมไม่รู้ดิผมเดินทางไปทั่วประเทศถ้าเอากันแบบแฟร์นะไม่มีการซื้อเสียงเนี่ยเดี๋ยวว่าแต่200เลย100จะได้หรือเปล่ายังไม่รู้เลยถ้าไม่มีการซื้อเสียงนะถ้าพูดถึงไม่มีการซื้อเสียงนะเอากันแบบแฟร์และกันแบบบริสุทธิ์อะพี่เพราะผมไปแต่ละจังหวัดนะพี่ผมมาเป็นคนสารแนเรื่องชาวบ้านเรื่องเสือกของชาวบ้านนี่แหละก็อยากรู้ว่ามันเป็นยังไงก็บอกว่าถ้าไม่มีการซื้อเสียง100ยังยากเลยพี่สำหรับผมนะแต่ถ้ามีการซื้อเสียงหรือเปล่าผมไม่รู้นะที่เขาวางไว้200เนี่ยผมไม่รู้ว่าเขาจะซื้อเสียงหรือเปล่าผมไม่รู้นะ
แต่ถ้ามีการซื้อเสียงเล่นกันแบบบริสุทธิ์อะร้อนได้หรือเปล่าผมยังไม่รู้เลย อ้าวถ้าตีความจากที่หมอปลาพูดก็เท่ากับว่าหมอปลากำลังจะบอกว่าเฮ้ยมันมีการซื้อเสียง ผมไม่รู้ไง ก็ผมไปลงพื้นที่ เกือบทั่วประเทศพี่ผมก็ถามว่าพี่เลือกพรรคอะไรพี่เลือกเอาแบบชาวบ้านเลยผมบอกแล้วว่า100อ่ะเก่งเลยแต่เขาหวัง200เนี่ยผมไม่รู้ว่าเฮ้ยนี่มันมาอย่างไงอ่ะไม่รู้นี่มันเป็นการตั้งคำถามที่ผมก็งงเฮ้ยมึงมาอย่างไงอ่ะพี่มึงมายังไงอ่ะหมอปลาผมขอถามงี้ได้ไหมอันนี้อยากฝากให้ประชาชนนะเราพูดกันเรื่องซื้อเสียงครับมันก็คนที่เลวเนี่ยคือการเมืองหรือพรรคการเมืองที่ไปซื้อเสียงจริงแล้วคนที่เลวเนี่ยไม่ใช่คนที่รับตังค์นะจานเป็นแบบนี้สมัยนี้การซื้อเสียงเป็นแบบนี้นะครับมันส่วนใหญ่มันจะซื้อเช้าวันเลือกตั้งมันบางทีก็เก็บบัตรประชาชนแล้วจะให้วันนั้นมันไม่ได้มีหัวคะแนนคนเดียวอย่างหมู่บ้านเนี้ยมันมี100 คะแนนเลือกตั้ง100 คะแนนมันก็จะส่งหัวคะแนนไปประกบ10 คนนะ1 หัวดูแล10 คนเพื่อเอาแน่ๆไงอาจารย์มันเป็นแบบนี้วิธีการซื้อเสียงสมัยนี้เป็นแบบนี้ต้องสอนยังไงให้เขาไม่ทำอย่างนี้สอนคนที่จะเอาบัตรประชาชนไปให้มีไหมผมอันนี้ผมอ่อนแอนะในการเมืองไทยนะมันยากอาจารย์มันยากเพราะคนต่างจังหวัดต้องเขาวิถีคนต่างจังหวัดเนี่ยบางคนไม่มีโซเชียลอะไรเลยบางคนเนี่ยพวกกันให้มาแล้วมันก็ต้องไปเขาแต่สมัยก่อนเนี่ยเวลาการซื้อเสียงเนี่ยอย่างหมู่บ้านเนี้ย200 เสียงเนี่ยมันส่งมาแค่คนเดียวมาจดรายชื่อได้คนมาจ่ายแต่ปัจจุบันวิธีการซื้อเสียงมันเปลี่ยนรูปแบบ1 คนประกบต่อ10 เสียงเลยต้องแน่ๆก็คือ1 คนประกบ10ใช่เพื่อให้ชัวร์มันบริหารง่ายประกบยังไงอ่ะอธิบายประกบบัตรตั้งเลยบัตรประชาชนมาแล้วคนแก่กลัวมากพี่ทอมกลัวมากเข้าใจไหมเนี่ยผมถึงบอกแล้วว่าถ้าพวกนักการเมืองที่มึงมั่นใจที่ผ่านมาว่ามึงมีผลงานมึงเคยเป็นรัฐมนตรีมาแล้วและนโยบายที่มึงเขียนไว้อะมันถึงประชาชนได้จริงอะมึงก็อยากซื้อเสียงกันดิคนแก่เขากลัวอะไรความเกรงใจออกมาถึงเกรงใจโดยเฉพาะไอ้หัวคะแนนก็คืออสมตัวดีเลยแต่ไม่ใช่ทุกคนนะจ๊ะอย่าเหมารวมไอ้อสมตัวดีเลยผู้ใหญ่กำนันตัวดีเลยอบตนายกอบตแต่ไม่ใช่ทุกคนนะบอกไว้ก่อนเดี๋ยวจะมามันใต้หมอปลาแต่กูบอกว่าเกือบทุกตัวผมกล้าพูดแล้วก็ไอ้ข้าราชการในพื้นที่นั้นอีกตัวดีเลยนี่คือสิ่งที่หมอปลาได้ไปพบได้ไปเจอในพื้นที่ผมรู้ว่ามันเป็นแบบนี้นี่เองว่าทำไมพอเราลงพื้นที่ไปจริงมันไม่มีใครเลือกพรรคเขาเลยนะมันน้อยคนมากนะยกเว้นหัวคะแนนของเขาชาวบ้านไม่มีใครเลือกแต่ผมไม่รู้แต่ผมไม่บอกนะเขาเลือกพรรคไหนเพราะนี่คือผมเป็นชาวบ้านจริงๆแต่เขามั่นใจแบบเนี้ยมันมั่นใจแปลกๆอ่ะอย่างนี้นะฮะใครที่ชมรายการอยู่สิ่งที่หมอปลาพูดนะครับแล้วท่านได้ข้อมูลว่าในพื้นที่ของท่านเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างที่หมอปลาพูดเป็นแพทเทิร์นแบบเนี้ยพิมพ์เข้ามาหน่อยได้ไหมครับเพราะมีหลายคนบอกจริงค่ะใช่เลยค่ะหมอปลารู้จริงพูดอย่างเงี้ยพี่ทีนเนี่ยออกมาเต็มไปหมดเลยจริงพี่ทีนไม่ต้องนะสมจดชื่อเนี่ยเต็มไปหมดเลยพี่ทอมดูนะคอมเมนต์ขึ้นกระจายเลยเนี่ยไม่เปรี้ยวแต่อันนี้ดีที่หมอปลาให้ความรู้ครั้นี้หมอปลาเมื่อเราให้ความรู้แล้วใช่ไหมก็มีบางพรรคนะออกมาบอกว่าก็รับตังค์ไปใช่ไหมอาจารย์แต่เวลาเข้าไปกาก็คือไม่ต้องกาเขาอันนี้เป็นไปได้ไหมหรือว่ามันเป็นได้น้อยมากพี่ทอมมันเป็นได้น้อยมันเป็นได้เฉพาะคนที่เป็นวัยรุ่นแล้วคนเฒ่าคนแก่ส่วนใหญ่กาไม่เอาหรอกเอาเงินเข้ามาแล้วลงใส่ก็มันบาปผมจะบอกตรงนี้เลยว่าถ้าคุณรับเงินเข้ามาแล้วคุณกาให้เขาแล้วเขาได้เป็นเนี่ยคุณบาปหนักอีกเพราะเขาไปโกงกินประเทศแต่ถ้าคุณรับเข้ามาปั๊บเอาจริงใครบาปถ้าคุณรับเงินเข้ามาแล้วคุณกาให้เขาแล้วเขาได้เป็นคุณบาปหนักเพราะไอ้ทั้งสองนี่ไปโกงกินประเทศแต่ถ้าคุณรับเข้ามาแล้วคุณไม่กาคุณไม่บาปเพราะคุณทำลายวงจรบาปตกนรกกี่ชั้นมันหลายชั้นมันโอเคไอ้พวกเนี้ยมันมากกว่าตกนรกแสดงว่าสิ่งที่คุณทำที่คุณทำพยายามจะสื่อผมอธิบายไม่รู้ผมถูกหรือเปล่านะสื่อตั้งแต่ตอนแรกก็คือว่าโอเคคนที่ให้เงินอ่ะคนที่ซื้อเสียงอ่ะมันก็ผิดอยู่แล้วถูกต้องไหมก็เลวอยู่แล้วไอ้คนที่รับด้วยก็ต้องมีส่วนรับผิดชอบด้วยหรือเปล่าในการรับเงินก็เนี่ยตกนรกเลยไงก็ตกนรกอ่ะถูกไหมตกนรกเลยแต่ถ้าไม่กาให้มันอ่ะไม่ตกนรกนะเพราะว่าตัดวงจรให้มันเป็นสสให้มันเป็นรัฐมนตรีมันก็แดกหาประเทศไม่ได้หมอปลาฟังอีกทีสิถ้ารับเงินแล้วกาให้เขาเงินแล้วกาให้เขามึงตกนรกแต่ถ้ารับเงินแล้วมึงไม่กาให้เขามึงขึ้นสวรรค์แน่นอนโอเคชัดเจนอาจารย์
เราไปกันต่อที่จังหวัดสุพรรณบุรีกันต่อเลยนะฮะคุณผู้ชม จังหวัดสุพรรณบุรีนะครับเมื่อคืนนี้คุณอนุทินชาญวีรกูลนะฮะนำทัพพรรคภูมิใจไทยไปที่จังหวัดสุพรรณบุรีไปปราศัยนะครับซึ่งคุณอนุทินชูประเด็นการจับมือกันระหว่างบุรีรัมย์ก็คือภูมิใจไทยและสุพรรณบุรีก็คือชาติไทยพัฒนานะโดยเปรียบเทียบว่าเมื่อเอาความแข็งแกร่งของทั้งสองจังหวัดมารวมกันแล้วประเทศไทยจะแข็งแกร่งแน่นอนและมีการกล่าวถึงท่านบรรหารศิลปะอาชาอดีตนายกรัฐมนตรีผู้ล่วงลับไปแล้วนะครับโดยเปรียบเทียบว่าตนเองเนี่ยเป็นเหมือนไส้เดือนที่ท่านบรรหารเนี่ยฝากให้มาดูแลมังกรหมายถึงจังหวัดสุพรรณบุรีและทายาททางการเมืองก็คือมังกรนี่นะครับไปฟังเสียงบางช่วงบางตอนในการปราศัยของคุณอนุทินครับเชิญครับ20 กว่าปีก่อนผมนักการเมืองหน้าใหม่มาเป็นรัฐมนตรีช่วยได้รับโทรศัพท์จากคนชื่อบรรหารศิลปะอาชาเนี่ยโทรศัพท์แทบหล่นนะครับท่านบอกอนุทินดูแลไอ้ท็อปมันด้วยอาฝากผมบอกโหผมจะไปมีปัญญาดูแลยังไงอาเป็นมังกรลูกมันจะเป็นไส้เดือนได้ยังไงผมเป็นไส้เดือนอาจะฝากไส้เดือนให้ดูแลมังกรได้ยังไงลูกมังกรยังไงก็เป็นมังกรพี่ก็ต้องการน้องน้องก็น่าจะต้องการพี่เราสองสีพี่น้องเดินไปด้วยกันตามคำสั่งของพ่อเรามึงจะให้กูจุดธูปเชิญอาบรรหารมาแล้วเข้าทรงกูเหรอมึงจะเอาขนาดนั้นเหรอกูต้องเขียนตารางกอไก่ถึงหอตะคู่แล้วบอกอาครับผมขอท็อปมาได้ไหมแก้วมันก็จะเดินไปไม้มาลัยต่อเด็กไม้โทได้อาเขาอยู่บนสวรรค์แล้วมึงจะให้กูเรียกมาอยู่ในถ้วยนี่เหรอคุณผู้ชมครับนี่ก็เป็นบางช่วงบางตอนของการปราศัยของคุณอนุทินชาญวีรกูลนะครับที่เวทีจังหวัดสุพรรณบุรีเป็นการโชว์พลังการผนึกกำลังกันนะฮะระหว่างตระกูลศิลปะอาชานำโดยคุณวราวุธลูกชายคุณบรรหารนะครับรวมถึงตระกูลโพธสุทนก็คือคุณประภัสโพธสุทนนะครับภายใต้เสื้อของภูมิใจไทยคราวนี้ห่างจากเวทีนี้นะคุณทอมหมอปลาอาจารย์ห่างจากเวทีนี้ประมาณสัก3-4-5 กิโลเมตรไม่เกินนี่นะครับมีอีกเวทีหนึ่งเวทีของพรรคประชาชนคุณทิมพิธาขึ้นมาปราศัยและบอกว่าสุพรรณบุรีโดนตีแตกแน่จากพรรคประชาชนคำถามก็คือสุพรรณบุรีจะโดนตีแตกงั้นจริงเหรอฟังเสียงคุณพิธาครับเป็นวันที่ผมภูมิใจมากที่สุดที่วันนี้จะเป็นคนปราศัยส่งมอบนายกรัฐมนตรีคนต่อไปของประเทศไทยให้กับพี่น้องส่งนายกเพ็ญเข้าทำเนียบรัฐบาลผมพิธาลิ้มเจริญรัตน์ขอประกาศว่าวันนี้สุพรรณแตกเรียบร้อยแล้วครับพี่น้องสุพรรณแตกแล้วครับพี่น้องโอ้โหเดี๋ยวก่อนที่จะไปฟังคุณทอมกับหมอปลานะต้องอาจารย์ยุทธพรฮะสุพรรณบุรีแตกไหมแตกหรือไม่แตกเอาอินโฟกราฟิกขึ้นมาแผนที่ให้ว่าให้ภาพไปเห็นก่อนนะครับว่าก่อนที่ชาติไทยพัฒนาจะไปอยู่กับหมายถึงคุณท็อปแล้วก็ทั้งหมด10 สสเนี่ยไปอยู่กับภูมิใจไทยหน้าตาเป็นอย่างนี้ครับผลการเลือกตั้งสสเขตปี 2566 ที่ผ่านมาคุณผู้ชมครับสุพรรณบุรีทั้งหมดเนี่ย10 เขตครับ10 เขตใช่ไหม5 เขตโทษทีสุพรรณบุรีกับนครปฐมรวมกัน10 เขตที่เป็นของภูมิใจไทยใช่ไหมเป็นของชาติไทยพัฒนาแล้วเขาย้ายไปอยู่ภูมิใจไทยเนี่ยเบลอแล้วเนี่ย1 2 3 4 5 6 7 8เนี่ยฮะอาจารย์ครับครั้งนี้เนี่ยถามว่าสุพรรณแตกไหมแตกกันคนละมุมยังไงฮะคือถ้าสสบัญชีรายชื่อผมเชื่อว่าสุพรรณยังได้พรรคส้มเหมือนเดิมเพราะครั้งปี6เนี่ยพรรคส้มได้อันดับ1นะครับสสบัญชีรายชื่อที่สุพรรณแต่แตกอีกมุมหนึ่งนะครับก็คือในมุมของสสแบ่งเขตผมยังให้กลุ่มชาติไทยพัฒนานะซึ่งวันนี้สวมเสื้อภูมิใจไทยนะเพราะนั้นวันนี้ในสสแบบแบ่งเขตเนี่ยกลุ่มชาติไทยพัฒนาเขาไม่ได้แข่งกับใครเขาแข่งกับตัวเขาเองนะว่าการได้พรรคของเขานั้นเนี่ยมันจะทำให้ความนิยมต่างๆนั้นลดลงไปหรือไม่นะครับแต่ว่าในส่วนสสที่รายชื่อเนี่ยยังไงก็ดีตั้งแต่ครั้งที่แล้วเขาพ่ายแพ้ให้กับพรรคก้าวไกลเวลานั้นชื่อว่าพรรคก้าวไกลนะตอนนี้ก็คือพรรคประชาชนนะครับเพราะนั้นเนี่ยในส่วนบัญชีรายชื่อเนี่ยก็ยังคงเป็นโอกาสของพรรคประชาชนที่มากกว่านะแต่สำหรับแบ่งเขตเลือกตั้งเนี่ยพอมีการย้ายพรรคนะครับ
คำถามก็คือว่าเสียงเขาจะมาเต็มมาเหมือนเดิมไหมอันนี้พอเราไปเอ็กซเรย์โครงสร้างการเมืองในสุพรรณบุรีเนี่ยเราเห็นได้ว่าสุพรรณบุรีเนี่ยหลายคนเข้าใจว่าบรรหารบุรีคนชอบเรียกแบบนี้นะแล้วเขาจริงเนี่ยตระกูลศิลปะอาชาเขาก็มีพื้นที่อยู่ในโซนหนึ่งแต่ในขณะเดียวกันก็มีตระกูลโพธสุทนมีตระกูลเที่ยงธรรมอยู่ในอีกโซนอื่นๆด้วยเพียงแต่ว่าที่ผ่านมาเนี่ยด้วยตัวคุณบรรหารเนี่ยสามารถที่จะเชื่อมโยงเป็นมือประสาน10 ทิศกับบรรดากลุ่มการเมืองในพื้นที่ได้เขาก็เลยตรึงพื้นที่สุพรรณบุรีเนี่ยได้อย่างยาวนานนะคราวนี้พอเปลี่ยนเจเนอเรชันมาสู่รุ่นคุณท็อปวราวุธนะครับก็แน่นอนแหละครับเปลี่ยนคนเปลี่ยนรุ่นนะครับมันก็ไม่เหมือนกับคนเก่านะแต่ว่าพออยู่กันไประยะหนึ่งในชาติไทยพัฒนาเนี่ยทุกอย่างมันก็เริ่มที่จะจูนกันไปได้ เพราะนั้นในเรื่องของสสเขตนั้นเนี่ยต้องบอกว่ากลุ่มชาติไทยพัฒนาที่วันนี้เขาสวมเสื้อภูมิใจไทยแล้วเนี่ยก็ยังมีความแข็งแกร่งอยู่เพราะนั้นผมถึงบอกว่าแตกกันคนละมุมนะพรรคประชาชนลงไปก็หวังจะแตกแต่ก็คงได้เฉพาะในส่วนของบัญชีรายชื่อในขณะเดียวกันชาติไทยพัฒนาจะไปแตกบัญชีรายชื่อก็คงไม่ได้คงตึงฐานเก่าในส่วนสสเขตได้ครับนะเดี๋ยวดูแผนที่อีกครั้งหนึ่งคุณผู้ชมขออภัยผมขอเทค2ฮะในการอธิบายแผนที่เมื่อสักครู่นี้นะฮะเทค2นี่โอเคสุพรรณน่ะทั้งหมด5เขตเป็นของชาติไทยพัฒนาซึ่งวันนี้เป็นภูมิใจไทยซึ่งมีโอกาสที่จะกลับมาเป็นภูมิใจไทยทั้งหมดในกระดานนี้ของสุพรรณบุรีถูกต้องไหมฮะในเรื่องของเขตส่วนจังหวัดนครปฐมมีทั้งหมด3เขตด้วยกันที่เป็นของชาติไทยพัฒนาก็เขต1เขต5เขต3ตรงนี้ก็ยังน่าจะเป็นก็มีโอกาสสูงที่ยังเป็นชาติไทยพัฒนาชาติไทยพัฒนาก็คือเป็นภูมิใจไทยใช่ถูกต้องไหมครับภูมิใจไทยณวันนี้เขต2ไอ้ที่สีน้ำเงินตรงนี้ของจังหวัดนครปฐมรวมไทยสร้างชาตินะฮะแล้วก็ยังมีอีก2เขตที่เป็นเขต4กับ6ประชาชนพรรคก้าวไกลในอดีตก็คือพรรคประชาชนในปัจจุบันอ่ะโอเคประมาณนี้เทค2เรียบร้อยอ่ะ2ท่านคุณทอมผมไม่แน่ใจว่าคือพี่เนี่ยวันที่ท็อปเขาตัดสินใจอ่ะพี่ก็สทรนะอดไม่ได้ก็เลยโทรไปหาเขาโทรหาคุณท็อปใช่ท็อปทำไมถึงทิ้งพรรคล่ะโอ้ยใช้คำว่าทิ้งพรรคพี่ไม่อยากก็ถ้ามองจากประชาชนคือทิ้งพรรคเข้าใจไหมเพื่อไปจอยใหม่ท็อปก็อธิบายพี่ว่าผมไม่ได้ทิ้งพรรคครับนะผมไม่ได้ทิ้งที่ผมไม่ต้องการคือผมไม่ทิ้งประชาชนผมเด็ดขาดโดยที่การที่เป็นพรรคชาติไทยพัฒนาเนี่ยตอนนั้นอ่ะถึงผมจะได้สสทั้งพื้นที่เลยแต่อำนาจการต่อรองให้กับคนของสุพรรณบุรีของผมเนี่ยมันน้อยลงจริงๆถ้าเราเอาสิ่งที่เราสร้างให้กับสุพรรณบุรีเนี่ยไปอยู่กับพรรคใหญ่ขึ้นเนี่ยนะคนที่อยู่สุพรรณก็จะได้ปากเสียงมากขึ้นในการที่จะเดินทิศทางของประเทศชาติอันนี้พี่เข้าใจงั้นจากท็อปเองเนี่ยนะ2 อย่างหนึ่งเขาอธิบายชัดเจนผมไม่ได้ทิ้งสุพรรณนะผมเพียงจะนำคนสุพรรณเนี่ยนะให้มีบทบาทในรัฐบาลครั้งหน้ามากขึ้นผมถึงเลยตัดสินใจอย่างนี้นี่คือจากท็อปนะเรื่องสุดท้ายนะพี่ว่าต้องระวังคำหนึ่งจะเป็นพิธาบนเวทีจะเป็นเท้งบนเวทีจะเป็นคุณอนุทินบนเวทีจะเป็นคุณณัฐวุฒิบนเวทีเนี่ยพี่ว่าอีก 4-5 วันเนี่ยนะพี่กลัวอย่างเดียวอุณหภูมิการเมืองมันจะร้อนขึ้นสุดท้ายแล้วถ้ามันเป็นอย่างนี้นะถึงวันเลือกตั้งจริงนะมันไม่ได้สุพรรณแตกหรอกมันจะแตกทั้งประเทศชาตินะคนเราด่ากันอัดกันขนาดนี้สุดท้ายแล้วเนี่ยพี่ว่าตอนนี้พี่อยากหาผู้ใหญ่สักคนหนึ่งที่ลดอุณหภูมิความเกลียดชังนะความด่ากันความอะไรกันซะหน่อยเพราะเดี๋ยวมันจะไม่สุพรรณแตกนะเดี๋ยวเลือกตั้งเสร็จแล้วเนี่ยมันจะแตกทั้งประเทศชาตินะแล้วเขาบอกนะมันมีเพลงกันแล้วนะอิทธิใช่ไหมหมอปลาแก้วที่มันร้าวไม่นานก็คงจะแตกมันกำลังมาสู่งานงั้นฝากถึงคุณอนุทินฝากถึงเท้งฝากถึงพิธาฝากคุณณัฐวุฒิฝากถึงทุกคนลดอุณหภูมิหน่อยมาพูดเรื่องนโยบายกันดีกว่ามาพูดเรื่องสุดท้ายแล้วที่หมอปลาพูดคนจนจะไปสู่ประสบความสำเร็จยังไงตอนนี้มันด่าซะจนโอเคงั้นผมเอาคำพูดของพี่ทอมถามหมอปลานะครับด่าซะจนนี่คือความมุมมองของคุณทอมนะมองว่าเราด่าคราวนี้มันจะเป็นอย่างนี้ด่ากันวันนี้แต่ไหลรวมกันในวันหน้านึกออกไหมอาจจะด่ากันสุดฤทธิ์เลยตอนสุดท้ายวันหนึ่งปุ๊บเดี๋ยวมีเหตุการณ์นู่นเหตุสุดท้ายเราต้องกลับมาจับมือกันไหลมารวมกันถ้ามันเป็นอย่างนั้นหมอปลาจะคิดยังไงเนี่ยวันนี้เห็นด่ากันเนี่ยเป็นนักแสดงไงพี่ ไม่พี่ทีนแต่ผมบอกก่อนว่าผมเอาคำถามนี้เมื่อกี้ก่อนว่าสุพรรณแตกไหมแตกครับแตกแบงค์100กับแบงค์500 ล้าน%ครับนครปฐมก็แตกครับตกนรกแตกทุกจังหวัดตกนรกบอกมาพูดอีกทีนี้ตกนรกแน่นอนแตกครับแตกแบงค์500แตกแบงค์1,000 จานแล้วก็แบงค์100
ก็ตอนนี้เขามีสำนวนใหม่หมอปลาเคยได้ยินไหม ครับ แดงร่วงม่วงเอาเทากาเคยได้ยินเปล่าแดงร่วงคือแดงร่วงไม่ต้องมาคุยกันแล้วม่วงเอาขอคิดดูก่อนดูว่าคนอื่นได้เยอะไหมเทากาแต่ถ้า 3,000 โกรธกันก็กานะอันนี้ไม่รู้ หมอปลาครับหมอปลาครับเจ้าเทาเจ้าหมอปลาเจ้าไหนครับเอานี้เลยไม่หมอปลาเพราะตอนนี้เราจะพูดว่าสแกมเมอร์ต่างประเทศใช่ไหมเงินดอลผมก็มีนะเอา3,000 โกรธกันก็กาแตกทุกจังหวัดครับอยู่ที่ว่าแตกทุกจังหวัดอยู่แล้ว อยู่ที่ว่าจังหวัดไหนมากน้อย แต่ถ้าอีสานน่ะก็ค่อนข้างแบงค์100ถึงแบงค์500แล้วเป็นภาคกลางภาคตะวันออกเนี่ยยิ่งว่าภาคตะวันออกก็จะขั้น 3,000 ถึง 5,000เพราะเศรษฐกิจมันดีแต่ถ้าใครได้ต่ำกว่า 3,000แถวระยองหรือชลบุรีแสดงหัวคะแนนอมนะเอาเรื่องจริงไปที่ช่องขนาดเอาเรื่องจริงนี่อย่าไปใส่หัวคะแนนมันอมหัวคะแนนเราตัวดีเลยพี่คือซื้อเสียงเนี่ยผมจะบอกให้ว่าเราจะแก้ปัญหาเนี่ยมันต้องเข้าใจสังคมวิทยาสมควรนะซื้อเสียงเนี่ยไม่ได้หมายถึงว่าเขาเดินดุ่มๆเข้าไปซื้อนะเขาจะรู้ครับว่าการซื้อเสียงเนี่ยต้องผ่านช่องของหัวคะแนนเพราะหัวคะแนนในคนที่อยู่ในชุมชนเขารู้ว่าบ้านเนี้ยคุยได้บ้านนี้พอไปเจรจาได้บ้านนี้ไม่ต้องไปคุยนะฮะคุยไม่รู้เรื่องหรอกเขาก็จะรู้ว่าบ้านไหนเขาต้องเข้าไปตรงไหนแล้วคราวนี้ไอ้ตัวผู้สมัครกับตัวโหวตเตอร์เนี่ยเขาไม่ได้รู้จักกันหรอกบางทีก็ผ่านเส้นทางหัวคะแนนแล้วบางทีก็เลือกเพราะเกรงใจหัวคะแนนเลือกเพราะคนนี้เป็นคนของชุมชนเป็นคนดีคนนับถือเป็นผู้ใหญ่ในชุมชนเป็นคนเราพึ่งพาไม่ได้รู้จักอะไรหรอกไอ้ตัวผู้สมัครแต่เลือกเพราะเกรงใจคนนี้เพราะฉะนั้นคนนี้ก็ต้องหักค่าการตลาดสิหักค่าการตลาดที่หมอปลาบอกอมเนี่ยคือค่าการตลาด marketing cost และและยังมีค่าความเสี่ยงด้วยเพราะว่าถ้าไม่ได้ตามนั้นอาจจะมีความเสี่ยงเดี๋ยวเจอไข่โป้งอะไรก็ต้องมีค่าความเสี่ยงและค่าการตลาด risk management cost เนี่ยมันคือการบริหารจัดการอย่างหนึ่งนะการซื้อเสียงเนี่ยอาจารย์ว่าเงินซื้อเสียงถ้ามีกันนะเอามีก็แล้วกันนะไม่ต้องโลกสวยนะกี่พันผมต้องใช้เงินกี่พันผมว่าเยอะหมายถึงต่อหัวใช่ไหมไม่เอาทั้งหมดเลยไม่ทั้งประเทศไทยทั้งประเทศไทยใช่ไหมทั้งประเทศไทยนี่เป็นไปได้อาจจะ10,000 ล้านนะเป็นไปได้นะ10,000 ล้านไม่เป็นไปได้นะเกินนะพี่ทินเพราะว่าที่ผมได้ข่าวมานะไอตอนที่มันซื้อส.ส.ไปอยู่พรรคมันเนี่ยถ้าส.ส.เกรดเอมก็70 ล้านไปแล้วแล้วเดี๋ยวมันต้องเอาเงินที่นอกเหนือ70 ล้านมาให้ส.ส.พวกเนี้ยซื้ออีกต่อคือการซื้อเนี่ยมันมีหลายระดับตั้งแต่ซื้อตอนแรกว่าสสเกรดไหนใช่ไหมฮะซื้อในระดับพื้นที่และซื้อเมื่อเข้าสภาแล้วนะเมื่อเข้าสภาแล้วเนี่ยอันนี้คือของรับประกันแน่นอนนะว่ามีตำแหน่งเรียบร้อยแล้วนะก็ซื้อในสภาก็มีแล้วเงินนี่มาจากไหนอาจารย์เงินนี่แหมคุณทอมไม่รู้เหรอเงินมาจากไหนไม่ผมอยากให้อาจารย์พูดให้ประชาชนฟังไงคุณทอมเป็นนักธุรกิจคุณทอมมีเครือข่ายมีเพื่อนเยอะแยะมีคนนี่มีคนคอมเมนต์บอกว่าคุณทอมเป็นเพื่อนคุณอนุทินด้วยซ้ำรู้หมดอ้าวพี่ทอมตกลงพี่เป็นเพื่อนอนุทินอ่ะพี่เป็นเพื่อนกับทุกคนตอนนี้พี่เป็นเพื่อนกับหมอปลาแล้วไงอยากรู้จริงหมอปลาเรารับไปยังว่าเราเป็นเพื่อนกันแล้วอ่ะผมว่าทำไมผมคุยไปพี่ทอมแต่ผมอยากให้ประชาชนชัดเจนเรื่องนี้มาจากไหนอาจารย์ในอดีตเนี่ยการทุจริตคอร์รัปชันเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องใหม่มันมีมาตั้งแต่อดีตนั้นอาจจะเป็นรูปแบบเงินทอนนะผลประโยชน์เชิงนโยบายใต้โต๊ะบนโต๊ะอะไรก็ว่าไปเพราะวันนี้โลกมันเข้าสู่ยุคดิจิตอลวิถีชีวิตคนก็เข้าสู่ดิจิตอลไอ้การทุจริตมันก็เข้าสู่ดิจิตอลเหมือนกันนะออกมารูปแบบของบ่อนออนไลน์สแกมเมอร์เงินสีเทาทุนเทาและนั่นคือสิ่งที่น่ากังวลนะครับว่าถ้าเราปล่อยให้เรื่องของทุนสีเทาเหล่านี้เข้ามาสู่การเมืองก็จะกลายเป็นสีเทาและอนาคตเนี่ยการเมืองไทยเราอาจจะถูกครอบอยู่ด้วยแก๊งอาชญากรรมเหมือนกับการเมืองในลาตินอเมริกาหรือในอเมริกาใต้ซึ่งนี่เป็นสิ่งที่น่ากังวลนะแล้ววันนี้ไอ้ทุนเทาเหล่านี้มันเข้าออกง่ายแล้วทุนเทานี่เป็นทุนเทาในประเทศหรือทุนเทาต่างประเทศผมว่ามี2 ส่วนนะ2 ส่วนเพราะในประเทศเยอะกว่าเพราะทำไมให้แฟนผมจะบอกผมอยากฝากคนไทยที่ทุกคนบอกเวลาเขาเงินมาให้คุณเนี่ยคนส่วนมากอันนี้ต้องให้แฟนนะต่างชาติเนี่ยเขาไม่มีเจตนาที่จะมาซื้อนักการเมืองประเทศไทยหรอกนะครับประเทศไทยเราไม่มีความหมายกับการที่จะมาลงทุนขนาดนั้นหรอกคนที่เอาเงินมาจริงเนี่ยก็คือพวกบริษัทยักษ์ใหญ่ทั้งหลายที่อยู่ในภายใต้สัมปทานที่สร้างตึกแล้วมันถล่มที่สร้างสะพานแล้วมันไปไม่ถึงที่สักทีที่ได้สัมปทานคุมพลังงานที่ได้นู่นได้นี่งั้นต้องเข้าใจนะครับไอ้1,000 บาทที่เขายื่นให้คุณเนี่ยมันมาจากเวลาเราพูดว่าทุนเทาเนี่ยคนจะบอกทันทีเลยโอ้ยมาจากต่างชาติผมการันตีเลยมาจากต่างชาติเนี่ยให้แฟนนะเขาหมุนเวียนออกไปเขาไม่เอาเงินทุนเขาเนี่ยมาเก็บไว้ในเมืองไทยหรอก
เขาเพียงใช้เมืองไทยเป็นแต่ทางผ่านเพื่อจะหมุนเวียนออกไป คนที่ได้ผลประโยชน์จากการซื้อเสียงจริงเนี่ยไม่ใช่ต่างชาติ แต่เจ้าสัวธุรกิจที่อยากได้สัมปทานที่อยากได้บารมีที่อยากได้อำนาจงั้นคนไทยชี้ไปให้ถูก คนเลวของประเทศไทยเราเนี่ยก็คือคนที่คุมชีวิตของคนไทยที่ถ้าไม่มีนักการเมืองนะกูคุมประเทศชาติไม่ได้งั้นผมถึงฝากไงว่าคนไทยครับ เราเนี่ยกลายเป็นทาสนะเมื่อกี้หมอปลาบอกว่าตกนรกนะผมจะพูดคำเดียวคุณรับ1,000 บาทก็นะคุณขายศักดิ์ศรีคุณเพื่อเป็นทาสแล้วนะคุณเป็นทาสรัชกาลที่5เนี่ยปลดทาสนะแต่วันนี้ถูกต้องยกเลิกทาสแต่นักการเมืองวันนี้โอเคเอาคุณเป็นทาสอันนี้พี่ไม่เห็นด้วยนะครับและอันนี้ชัดเจนกันสักทีนะใช่ครับคุณอนุทินเป็นเพื่อนผมจบไหมโอเคไม่แต่ไม่ได้หมายความว่าผมไม่กลางไม่ใช่พี่จอมเพราะทำไมด้วยพี่พรรคภูมิใจไทยไม่ชอบผมเลยเข้าใจพรรคไม่ชอบใช่ไหมพรรคไม่ชอบพี่จอมอันนี้ถามด้วยฐานะเพื่อนนะถามด้วยเราเป็นเพื่อนกันแล้วใช่ไหมเราเป็นเพื่อนทีนี้เอา1,000 บาทมาคืนมาได้ไหมผมถามพี่ทอมหน่อยพี่ทอมเป็นเพื่อนอนุทินและเขากระโดงกับพวกสวเนี่ยพี่ได้ถามอนุทินถูกไหมคือให้แฟร์นะพี่เนี่ยเป็นเพื่อนกับคนได้เพราะอะไรป่ะพี่รู้ว่าอะไรที่คือทางไงพี่ไม่ได้ถามพูดตรงๆพี่ไม่ถามสาบานพี่ไม่ถามเอามาพาดครึ่งซีกนะอันนี้อะไรอันนี้สาบานกับหมอปลานะทำพิธีเลยเอาพาดครึ่งซีกนะไม่เคยถามเรื่องเหมือนกับตอนที่พี่คนที่มีบุญคุณที่พี่ที่สุดในประเทศไทยเนี่ยคนอาจจะไม่รู้นะคือคุณทักษิณชินวัตรพี่กลับมาอยู่ประเทศไทยไม่ได้นะถ้าวันนั้นคุณทักษิณไม่ได้ปลูกเมล็ดว่าทำไมทอมไม่กลับมาช่วยประเทศไทยตอนนั้นพี่อยู่อเมริกาพี่รู้จักให้พี่จะเป็นคนที่แปลกคนเดียวนะอยากโทรหาใครพี่โทรให้เดี๋ยวนี้เลยก็ได้ไม่เข้าใจมาคือหมอปลาเข้าใจผมอย่างนะผมไม่เล่นการเมืองแต่สำคัญที่สุดอะไรผมไม่มีธุรกิจที่โยงหรือเกี่ยวข้องกับการเมืองเลยไม่มีพี่ไม่เคยถามเฮ้ยไม่ถามเพื่อนยังไงว่าคดีเนี่ยมันยังไงเพื่อนถามไม่ถามเพื่อนยังไงเลยไม่ถามไม่ผิดกับผมนะครับผมเป็นเพื่อนเนี่ยผมต้องถามเฮ้ยเพื่อนมันยังไงว่าที่เขาว่าสวมั่งเขากระโดดมั่งเป็นยังไงเพื่อนมันต้องถามว่าเขาบอกเขาไม่ได้ถามจะเชื่อไม่เชื่อหมอปลาเชื่อครับผมก็ไม่เคยถามคุณทักษิณตอนที่ขายหุ้นชินคือเขาเรียกว่าคนเนี่ยคุณทอมคงโดนด่าเช็ดแล้วตอนนี้เพราะคุณทอมเอาตัวรอดเป็นใช่ไหมคุณทอมเอาตัวรอดเป็นแม่งเลยไม่ถามแต่ทำไมคุณทอมเป็นคุณทอมผมพยายามที่จะไม่มีศัตรูนะเวลาเขาบอกคุณทอมไม่รู้เลยคนเกลียดคุณทอมทั้งประเทศชาติเพราะไม่จริงมันไส้เยอะมันไส้คุณทอมมันโคตรเยอะเลยนะไม่ต้องห่วงอันนี้ไม่ต้องกลัวนะเพราะพี่ยังมันไส้ตัวเองเลยไม่ตอนนี้พี่ทอมโอเคผมไม่รู้ว่าคอมเมนต์ในรายการถกไม่เถียงเนี่ยเละพี่ทอมเละตลอดพี่ทอมไม่เคยไปออกรายการแล้วไม่เละพี่แหวงตอนนี้ไม่รู้ด่าใครมากันแล้วนี่พี่แหวงกับพี่ทอมตอนนี้พี่ทอมมาแรงตอนนี้พี่ทอมมาแรงดีใจด้วยพี่ดีใจด้วยผมขอแสดงความดีใจด้วยคนรู้จักพี่เยอะอันนี้ขอฝากคนไทยทุกคนนะโอเคถ้าคุณจะมีความคิดเห็นถ้าคุณจะอยู่ในสังคมแล้วคุณกลัวคนจะด่าหรือคนจะว่านะคุณก็ไม่มีผลประโยชน์นะคุณก็มีผลประโยชน์คนเราต้องมีจุดยืนของพี่คืออะไรประเทศไทยเนี่ยมันเป็นประเทศที่แปลกมันต้องเดินหน้ามันจะซ้ายขวาไงก็ได้อะที่พี่ขอฝากนักการเมืองทุกคนก็คือว่า1ลดอุณหภูมิหน่อยโอเคเพราะเดี๋ยวสุดท้ายก็ต้องกลับมาบริหารประเทศชาติแล้วกลับมาสิ่งที่หมอปลาพูดตั้งแต่ตอนเริ่มรายการคือเป็นห่วงคนชาวบ้านหน่อยคนเราเนี่ยพี่ในโชคดีนะได้ไปต่างจังหวัดกับท่านสมศักดิ์เทพสุทินครับอาจารย์พี่ไม่เคยเข้าใจนะคนไทยมันจนแค่ไหนจนพี่ได้ไปจริงแล้วได้เห็นคือเขาจนจริงใช่ไหมงั้นเมื่อไหร่นักการเมืองเนี่ยคือมันต้องมีนาฬิกากี่เรือนมันต้องมีรถขับกันกี่คันมีคนเขาพูดคำหนึ่งที่ดีมากเลยนะเขาบอกว่ามีบ้านใหญ่ใช่ไหมเขาเรียกว่าบ้านใหญ่ใช่ไหมบ้านใหญ่เขาบอกไอ้นักการเมืองคนนี้บ้านมันใหญ่ขึ้นบ้านกูไม่เห็นมีสักหลังเลยบ้านใหญ่ก็แปลว่าบ้านเขาใหญ่ขึ้นไงแต่ก็พี่ขอสะท้อนกลับมาทุกคนครับมันอยู่กับการตัดสินใจคุณแล้วหมอปลาสาบอะไรเขาเรียกว่าสาบป่ะเขาแช่งไว้แล้วใช่ไหมว่าใครขายเสียงหมอปลาอีกทีนะแช่งเลยแช่งต่อหน้าทุกคนเลยไม่คนที่เข้ามาซื้อเสียงแล้วถ้าคุณรับเงินเขาแล้วคุณไม่กายเขาเนี่ยคุณไม่ตกนรกนะครับแต่ถ้าคุณรับเงินเขามาแล้วคุณกายเขาเนี่ยแล้วเขาได้บริหารประเทศคุณน่ะตกนรกคุณก็คือส่วนหนึ่งที่ทำให้คนเหล่านี้เป็นผู้มีอำนาจโอเคฟังหน่อยชัดเจนอย่างเงี้ยผมขออนุญาตต่อกันนิดนึงนะฮะไปต่อคุณทอมบอกว่าอยากจะลดอุณหภูมิใช่ไหมในการด่ากันแต่จริงๆแล้วเนี่ย
สุดท้ายสุดนะอาจารย์เราก็เห็นมันหลายครั้งนะ จูบปากกัน ด่ากันสุดฤทธิ์สุดท้ายมาจูบปากกันยกตัวอย่างกรณีที่เพิ่งเกิดขึ้นไม่นานมานี้เองนะครับเมื่อวันที่ 30 มกราคมที่ผ่านมาพรรคภูมิใจไทยจัดเวทีปราศัยใหญ่นะครับที่สวนลุมพินี โดยบางช่วงบางตอนนะฮะคุณอนุทินได้มีการพาดพิงถึงประเด็นอังเคิลฟังเสียงครับ ผมกับหลานอังเคิลเดินหมากรักษาอธิปไตยของชาติ คนละแนวทางกันครับ ผมถือว่าผมโชคดี ผมไม่เท่เหมือนที่คนบอกผมว่า คิดว่าเท่เหรอเป็นหลานอังเคิลกูไม่อยากเท่หรอกถูกต้องผมไม่ใช่หลานอังเคิลก็เพราะว่าผมไม่ใช่หลานอังเคิลผมจึงไม่มีวันที่จะยอมทำตามความต้องการของอังเคิลที่อยู่นอกประเทศไงครับอย่าว่าแต่อังเคิลที่อยู่นอกประเทศเลยครับแดดดี้ที่อยู่ในประเทศผมก็ไม่ทำตามถ้าพี่น้องประชาชนชาวไทยไม่ได้รับประโยชน์นั้นๆถ้าประโยชน์นั้นไม่ได้เกิดขึ้นกับประเทศไทยและไม่ได้เกิดขึ้นกับพ่อแม่พี่น้องประชาชนชาวไทยที่รักที่บูชาของผมนี่คือวันที่ 30 นะฮะคุณผู้ชมครับต่อเนื่องเลยวันที่ 31 ครับคุณณัฐวุฒิใสเกลือฟาดกลับคุณอนุทินฟังครับ นายกหนูตั้งเวทีปราศัยที่สวนลุมพินีก็ว่ากันไปเถอะครับจะแถลงผลงานแถลงนโยบายแต่หลังๆเนี่ยผมว่าแนวทางการหาเสียงของพรรคท่านนายกเนี่ยดูแปลกๆคืออยู่ๆเนี่ยท่านวิ่งราวชาติไปรักอยู่พรรคเดียวท่านบอกว่าต้องเลือกพรรคที่รักชาติหมายถึงพรรคท่านนี่แหละพรรคเดียวเลยส่วนพรรคอื่นๆผมไม่รู้หมายถึงพรรคไหนบ้างแต่ท่านบอกว่าพวกนั้นเขาเกลียดชาติไม่มีหรอกครับทำพรรคการเมืองจะทำด้วยความชิงชังเกลียดชาติไม่มีแม้กระแทกแดกดันบอกว่าท่านเป็นนายกท่านไม่ต้องฟังอังเคิลแม้แต่แดดดี้ในประเทศไทยก็ไม่ต้องฟังหวังจะกระทบกระแทกมาที่พรรคเพื่อไทยที่นายกแพทองธารไปถึงนายกทักษิณที่อยู่ในเรือนจำท่านนายกอนุทินผมบอกกี่หนแล้วว่าเรื่องบ้านเรื่องเมืองเรื่องดินแดนเนี่ยคนไทยต้องอยู่ฝ่ายเดียวกันจะไปสร้างความแตกแยกหาคะแนนนิยมโดยผลักไสไล่ส่งคนไทยด้วยกันไปเป็นฝ่ายคนต่างด้าวเท้าต่างแดนได้ยังไงเพื่อไทยเป็นรัฐบาลก็ทำเต็มที่เพื่อรักษาเอกราชรักษาอธิปไตยก็เป็นสีสันบนเวทีปราศัยในการที่จะแบบฟาดกันไปฟาดกันมาแต่ผมอยากจะถามหมอปลาแบบตรงไปตรงมาในฐานะมุมของชาวบ้านเลยนะครับเห็นด่ากันอย่างนี้แต่สมมติด่ากันเสร็จสับปุ๊บแล้วไม่รู้ใครจะจับกับใครนะแต่ก่อนหน้านี้เขาด่ากันนะแล้วสุดท้ายพอจัดตั้งรัฐบาลก็มาจับมือกันไหลไปอยู่รวมกันในมุมของชาวบ้านแบบนี้รับได้ไหมรับไม่ได้แต่นักการเมืองมันหน้าด้านรับได้กันอยู่แล้วเขาจะไม่ด่ากันจะเป็นจะตาสุดท้ายพอผลประโยชน์ลงตัวลืมเรื่องราวเก่าๆไปแล้วกันเราเริ่มพูดต้นกันใหม่เพื่อนแล้วอย่างนี้จะรู้สึกว่าเหมือนถูกหลอกไหมมันถูกหลอกอยู่แล้วสำหรับมุมผมถูกหลอกอยู่แล้วแต่สำหรับผมนะมันเกินจะถูกหลอกแต่มันก็ไม่แปลกที่จะถูกหลอกอีกเพราะตลอดระยะเวลาที่ผ่านมามันก็ถูกหลอกกันมาอยู่แล้วไงพี่มันเรื่องปกติมันปกติเหรอปกติเราต้องทำยังไงถึงจะไม่โดนหลอกก็อย่าไปเลือกมันไงเราจะเลือกใครผมหลอกทุกคนนี่ผมนะทำไมนะถ้าตามหมอปลาพูดใช่ไหมก็นักการเมืองคือมีหน้าที่เป็นนักแสดงกระหลอกใช่ไหมงั้นทุกพรรคก็ต้องเหมือนกันหมดสิมันไม่เหมือนทุกพรรคผมยังเชื่อว่ามีหลายพรรคที่เขามีการซื้อสิทธิ์ขายเสียงผมเชื่อว่ามีหลายพรรคนะที่เขามีการซื้อสิทธิ์ขายเสียงแม้กระทั่งผมบางทีผมส่งไปเองนะป้ายอย่างนี้ไม่มีเลยป้ายนิดเดียวเองคือแบบคงจะประหยัดผมก็บอกว่ายังมีนักการเมืองดีๆอีกหลายคนที่เขาต้องการไปบริหารประเทศโดยการที่ไม่โกงกินแต่นักการเมืองพวกนี้ก็สู้อำนาจกระแสสู้กระสุนไม่ได้หลายที่พี่ทินก็ใช่ไหมแต่มันก็ไม่แปลกนะอาจารย์พี่ทอมพี่ทินที่อดีตพรรครัฐบาลเขาจะบอกว่าพรรคเขาได้มีประสบการณ์ดีแบบนู้นเคยเป็นรัฐบาลมาแบบนี้ถ้าได้เป็นปั๊บเขาจะเป็นสารต่อผมเข้าใจว่าพวกคุณมีประสบการณ์จริงแต่ประสบการณ์ของคุณที่เป็นเนี่ยมันไม่ใช่ประสบการณ์บริหารประเทศแต่มันคือประสบการณ์โกงกินประเทศโกงการเลือกตั้งไงผมเชื่อแต่ถ้าประสบการณ์การบริหารประเทศผมไม่เชื่อเพราะถ้าบริหารประเทศดีจริงมันไม่แย่จนทุกวันนี้หรอกครับ
โอเค แสดงว่าหมอปลาจะรับไม่ได้ถ้าวันหนึ่งด่ากันสุดท้ายมาไหลรวมกัน อันนี้รับไม่ได้ ไม่ได้เลย พี่ทอมมันเป็นอย่างนั้นแล้วเดี๋ยวถามอาจารย์ด้วยนะครับ ด่ากันวันนี้รักกันวันหน้า ก็จะบอกว่า มันคือการเมืองใช่ไหม ก็คือลดอุณหภูมิตั้งแต่วันนี้ไงเพราะรู้ว่ายังไงเดี๋ยวก็ต้องมาจับมือกันใช่ไหมครับยังไงก็ต้องรู้ว่าจับมือกันเพราะประเทศไทยวิธีที่เรามีระบบประชาธิปไตยอาจารย์คงอธิบายได้ดีกับผมนะมันต้องร่วมกันเพื่อได้มากกว่า250แล้วไม่ใช่250อย่างเดียวนะมันต้อง270อัพถึงจะมีเสถียรภาพที่ต้องบอกกันว่ามานั่งด่ากันอย่างนี้ทำไมลดอุณหภูมิกันหน่อยเพราะสุดท้ายแล้วคุณก็ต้องร่วมมือกันพี่ไม่เถียงกับที่หมอปลาพูดนะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยมันก็คงมีให้บางทีเราเหวี่ยงแหเกินไปนักการเมืองดีมีไหมมีนะแต่ปัญหาใหญ่ก็คือว่านักการเมืองส่วนมากที่เราเห็นจากประวัติใช่ไหมก็คือมาโกงมากินมาโกยนะโดยที่ข่าวนี้การเลือกตั้งครั้งนี้เพื่อเป็นการเลือกตั้งที่ชัดเจนมากนะไม่เกี่ยวกับว่ารักชาติหรือไม่รักชาติหรืออะไรเลยคืออย่างเดียวเลยประชาชนตัดสินใจได้แค่นี้ง่ายๆเลยอยากลองของใหม่หรืออยากยืนอยู่บนของเก่าโดยที่ของใหม่เนี่ยมันก็มีสิ่งที่ดีกับสิ่งที่อันตรายเหมือนกับเวลาเราก็เดินเข้ามาในป่าใช่ไหมเราควรจะมีไกด์ที่พาเราไปสู่ป่าได้สุดหรือเปล่าเป็นการนำทางนะแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยไอ้ของเก่าก็จะพาเราเข้ามาในป่าแต่สุดท้ายแล้วพาเราไปหลงในป่าชิบหายไปโป่งเหมือนกันงั้นการเลือกตั้งคราวนี้ประชาชนตัดสินใจอย่างเดียวเลยครับประเทศไทยถึงวันนี้แล้วเนี่ยถ้าคุณสบายใจกับสิ่งที่มีอยู่แล้วใช่ไหมครับก็คือว่ามันคงดีเดี๋ยวโลกเราก็จะปั่นป่วนเดี๋ยวอเมริกาก็จะไปยิงอิหร่านอิรักงั้นเราต้องการอย่างน้อยผู้บริหารที่วันแรกเนี่ยทำงานได้เลยคุณก็เลือกสิ่งเดิมถ้าคุณต้องการถึงเวลาแล้วแหละนะมันต้องลองเสี่ยงใหม่สักทีคุณก็เลือกสิ่งใหม่งั้นวันนี้ไม่ต้องมาหานโยบายอะไรกันมากเลยไม่ต้องไปรับตังค์ใครเลยอยู่กับใจคุณพร้อมที่จะลองสิ่งใหม่หรือคุณจะยึดอยู่กับความมั่นคงเพราะบางทีนะพี่มีเสื้อใช่ไหมทินพี่เชื่อทินก็เหมือนกันทินมีเสื้อในตู้มาที่แขวนไว้4 ปีแต่ไม่เคยใส่เลยแต่เราก็ไม่ทิ้งเพราะอะไรเพราะมันชินกับเสื้อตัวนี้นะหรือบางคนแต่งงานกับเมียมา30 ปีแล้วอยากหย่าชิบหายแต่ก็ไม่หย่าสักทีพี่บอกถูกหรือผิดไงพี่บอกแต่คราวนี้มันการตัดสินใจจริงมันชัดเจนมากว่าอยากลองสิ่งใหม่หรือจะเลือกความมั่นคงอย่างสิ่งเก่าเพราะฉะนั้นคุณผู้ชมโหวตกันเข้ามาหน่อยนะครับอยากได้รัฐบาลหน้าเดิมหรือหน้าใหม่โหวตกันเข้ามาหน่อยนะครับโหวตกันเข้ามาตอนนี้เลยนะฮะนี่ตามนี้เลยนะครับอาจารย์หรือว่าอยากได้รัฐบาลหน้าด้านอาจารย์ ครับอาจารย์มันจะมี3หน้านะยังไงจับมือจับขั้วด่ากันวันนี้ไหลรวมกันและจะนำมาสู่ใช่แล้วจะนำมาสู่คำถามของผมต่อไปว่าอาจารย์คิดว่าการจับขั้วครั้งนี้ใครจะเป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาลในมุมของอาจารย์เชิญวิเคราะห์ครับคุณทินพี่ทอมหมอปลาเคยได้ยินสำนวนอันหนึ่งไหมฮะคือการเมืองไม่มีมิตรแท้และศัตรูที่ถาวรจริงครับแล้วทำไมคำนี้มันถึงเป็นจริงขึ้นมาได้ผมว่ามันมาจาก2 เรื่องนะครับ1คือนักการเมืองไทยไม่มีความรับผิดชอบต่อประชาชนนะกับ2ก็คือว่าวิศวกรรมการเลือกตั้งที่ถูกออกแบบไว้ในรัฐธรรมนูญปี60เนี่ยมันทำให้เกิดการแยกส่วนระหว่าง2 กลไกคือกลไกในสนามเลือกตั้งและกลไกในการจัดตั้งรัฐบาลเพราะฉะนั้นในสนามเลือกตั้งก็ต่อสู้แข่งขันกันไปเลยครับแต่ท้ายที่สุดผลแพ้ชนะในสนามเลือกตั้งหรือเจตจำนงทางการเมืองของประชาชนเนี่ยไม่ได้ถูกส่งผ่านเข้าไปยังสภาผู้แทนราษฎรอย่างแท้จริงเพราะตรงนั้นจะไปเกิดเกมอีกเกมหนึ่งคือเกมในการจัดตั้งรัฐบาลนะซึ่งภายใต้รัฐธรรมนูญปี60เนี่ยเราเลือกตั้งในปี62และปี66การเลือกตั้งทั้ง2 ครั้งเนี่ยไม่มีพรรคอันดับ1ที่จะตั้งรัฐบาลได้สำเร็จเลยนะทั้ง2 ครั้งที่ผ่านมาซึ่งตรงนี้มันก็เลยสะท้อนเห็นว่าไอ้คำว่าการเมืองไม่มีมิตรแท้และศัตรูที่ถาวรเนี่ยมันจึงยังทำงานได้ดีภายใต้กลไกแบบนี้และภายใต้สถานการณ์ที่นักการเมืองไทยยังไม่รับผิดชอบต่อประชาชนนะครับเพราะนั้นแน่นอนเลยครับว่าวันนี้ผลเลือกตั้งไม่ได้ยืนยันว่าสุดท้ายการจัดตั้งรัฐบาลจะออกมาหน้าตาแบบที่เห็นไหมนะคราวนี้คุณทินถามผมว่าจะออกมาได้กี่สูตรออกมากี่สูตรวันนี้เนี่ยออกมาได้3 สูตรนะสูตรที่1ก็คือน้ำเงินแดงเขียวและอื่นๆน้ำเงินก็คือภูมิใจไทยแดงคือเพื่อไทยเขียวคือกล้าทำและอื่นๆเช่นพรรคประชาชาติพรรคเล็กอะไรก็ว่าไปรวมกันและฝ่ายค้านคือส้มกับฟ้าคือพรรคประชาชนและพรรคประชาธิปัตย์นี่คือสูตรที่1สูตรที่1สูตรที่2สูตรที่2คือน้ำเงินส้มฟ้าและอื่นๆน้ำเงินส้มฟ้าเหรอฮะภูมิใจไทยประชาชนประชาธิปัตย์และอื่นๆโดยสูตรนี้เพื่อไทยนะครับกล้าทำประชาชาติ
เป็นฝ่ายค้าน ถ้าเป็นสูตรนี้โทษนะฮะพรรคประชาชนเขาประกาศชัดว่าจะไม่โหวตท่านอนุทินเป็นนายก แต่มาโหวตเขายังไม่ปฏิเสธนะ แสดงว่าคุณเท้ง แต่มาโหวตเขายังไม่ปฏิเสธเขาปฏิเสธการไปโหวตให้คุณอนุทินแต่ถ้าจะโหวตให้ผม ก็ยังไม่มีปฏิเสธ ก็ได้ นะนะครับและอีกสูตรหนึ่งสูตรที่ 3 ก็คือส้มแดงฟ้าแล้วก็พรรคประชาชาติอันนี้คือสูตรที่เรียกว่าสูตรในฝันแล้วกันว่าคนก็อยากเห็นส้มกับแดงจับมือกันอะไรเนี่ยส้มแดงฟ้าพรรคประชาชาติและน้ำเงินกับเขียวเป็นฝ่ายค้านอันนี้คือสูตรที่ 3แล้วสูตรไหนอาจารย์ฟันธงเลยดิเรียงลำดับ 1 2 3อย่างไรแหละ1 2 3นี่เลยนะโอเค1 2 3เลยใช่ตามนี้เลยแต่อันหนึ่งนะที่ผมดีใจอย่างหนึ่งครั้งนี้สัญญาณที่ผมจับได้นะครับในการเลือกตั้งครั้งนี้ก็คือว่าสังคมไทยมีสิ่งที่เรียกว่าความรู้เท่าทันทางการเมืองมากขึ้นนะเรื่องของวาทกรรมแบ่งขั้วแบ่งข้างเนี่ยเราคุยกันเนี่ยมันมีแต่อดีตเลยปี35พรรคเทพพรรคมารนะมีลุงไม่มีเราไม่ลุงครั้งนี้ก็มีไม่เลือกเราเขามาแน่มีเราไม่มีเทาอะไรต่างๆกระแสเหล่านี้ปลุกอยู่ได้สักวัน2 วันแล้วหายไปคุณดินเห็นไหมมันไม่ได้ต่อเนื่องนะปลุกได้วัน2 วันแล้วหายไปแปลว่าอะไรครับแปลว่าคนในสังคมก็ฟังไปงั้นๆน่ะแต่เขาขอตัดสินใจด้วยตัวเองครับนี่คือสิ่งที่ต้องชื่นชมนะว่าประชาชนไทยนั้นได้มีสิ่งที่เรียกว่าความรู้เท่าทันทางการเมืองที่มากขึ้นไม่ได้อยู่ภายใต้การปลุกปั่นของขั้วการเมืองต่างๆนะครับนะและตัดสินด้วยเหตุด้วยผลนะครับแล้วก็ใช้วิจารณญาณตัวเองหมอปลาใครมาที่ 1ผมว่าใครจะมาที่1อะไรก็แล้วแต่ผมอยากจะขอว่าไอ้รัฐบาลชุดใหม่เนี่ยมึงหยุดโกงแดกบ้านแดกมึงสัก4 ปีได้ไหมแล้วมึงบริหารเพื่อประเทศได้ไหมแล้วกูจะให้อภัยมึงมาเลยที่มึงเคยเหี้ยกันมาก่อนหน้านี้มึงหยุดแดกมึงหยุดเอา30 40 50%ได้แล้วนะแล้วก็อย่าว่าแต่นักการเมืองเลยไอ้ข้าราชการบางตัวที่เงินเดือนไม่กี่บาทแต่มึงมีบ้านมีรถมีที่มีทางเนี่ยก็อยากให้ใครที่มาเป็นรัฐบาลชุดใหม่ตรวจสอบไม่ให้หมดเลยนั่นคือฝากไว้หยุดแดก4 ปีนี้ก่อนเรื่องบริหารประเทศเจริญแน่นอนแต่ถ้ามึงยังมาแดกกันเหมือนเดิมมันก็เฮี้ยอยู่นี่แหละครับเพราะฉะนั้นให้ตรวจสอบด้วยไม่ใช่แค่ไม่กินนะต้องตรวจสอบด้วย คนที่ร่ำรวยผิดปกติร่ำรวยได้ยังไงข้าราชการบางคนเนี่ยโคตรรวยเลยแต่เงินเดือนมันไม่สมกับฐานะที่มึงไปแดกหรูอยู่สบายเลยมึงเอาเงินมาจากไหนองค์กรอิสระก็มีแล้วถามว่าทำไมไม่ทำอ่ะจะทำได้ไงอ่ะเพราะนักการเมืองชุดนี้ก็หวังพึ่งไอ้พวกเฮียเนี่ยผมจะจัดวันอาทิตย์สักวันหนึ่งให้หมอปลาไปทำพิธีที่สนามกอล์ฟราชพฤกษ์หน่อยทำไมเพราะพี่ก็แปลกใจตลอดว่าข้าราชการเนี่ยเงินเดือนน้อยชิบหายแต่ตำรวจเงินเดือนน้อยเป็นมหึมาแต่ทำไมเป็นสมาชิกราชพฤกษ์ได้สมาชิกราชพฤกษ์เท่าไหร่ครับ3 ล้าน 5 ล้านแต่ค่าตี 3-4 พันนะออกรอบทีหนึ่งออกรอบทีหนึ่ง18 หลุม3-4 พันเลยกฎหมายเขาเขียนนะห้ามข้าราชการตีกอล์ฟนะประเทศอ่ะครับในระเบียบราชการเขาห้ามนะเอาที่หมอปลาพูดเนี่ยแต่พี่ก็ยังย้อนกลับอยู่ดีนะเราจะด่านักการเมืองไงก็ได้เนี่ยประเทศไทยเรามันแปลกอย่างอะเราไม่เคยสะท้อนกระจกกับตัวเองเขาเป็นนักการเมืองได้เนี่ยเพราะคุณนะเพราะคุณประชาชนเลือกเพราะคุณนะงั้นพี่ขอฝากที่หมอปลาพูดไปอย่างแล้วหมอปลาเดี๋ยวอาทิตย์หน้าผมขอแลกไลน์กันหน่อยนะจัดพิธีเอาคนตกนรกดีกว่าไม่มาพี่ทำกันดีกว่าอันนี้ผมย้ำนิดหนึ่งไอ้นักการเมืองข้าราชการรัฐมนตรีหลายตัวเนี่ยสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่มันนับถือเนี่ยมันนับถือของปลอมนะมันไม่นับถือของจริงนะอาจารย์เห็นไหมมันไม่ภาษาบางการสิ่งศักดิ์สิทธิ์ถ้ามันโกงกิน3 วัน7 วันจะตายมีใครตายบ้างอะไม่ผมไม่ของปลอมทั้งนั้นผมไม่อยากเอานักการเมืองอะผมอยากให้ทำพิธีแช่งคนที่รับตังค์และไปเลือกไปทำกันนี่เลยพี่ให้มันรู้กันเลยหมอปลาทำไปทุบหน่อยไปทุบเลยใครรับตังค์แล้วไปเลือกสิ่งนั้นหมอปลาทำพิธีผมไปยืนหน้าแถวกับหมอปลาเลยให้มันตกนรกกัน10 ชั้นเลยนักการเมืองเลยพี่มันต้องนักการเมืองด้วยเอาหมดแล้วเอาหมดแต่เริ่มจากประชาชนก่อนเอาหมดแล้วไอ้หัวหน้าพรรคไหนที่เขาถามว่าเฮ้ยพรรคคุณซื้อเสียงหรือเปล่าพรรคผมไม่พรรคผมมีถ้าเกิดว่าคุณรู้แล้วคุณคุณไม่รู้ว่าไม่มีเนี่ยเอามาผ้าครึ่งซีกแดงนะคุณจะแช่งแม่งเลยเอาอย่างนี้เวรกรรมมีจริงไหมหมอเวรกรรมเหรอมันอาจจะไม่เกิดชาตินี้พี่เวรกรรมอย่าบอกว่ารอชาตินี้แล้วมันไม่เกิดรออาจารย์เห็นไหมนักการเมืองเนี่ยเฮี้ยหาแต่บางคนก็ดีนะบางคนโคตรเฮี้ยเลยไม่เป็นเฮี้ยอะไรเลยยังอยู่ดีกินดีเลยอย่างนี้เอาอย่างนี้เอาเป็นว่าอีก4 ปีข้างหน้ามีคุณผู้ชมคอมเมนต์เข้ามาบอกอีก4 ปีข้างหน้าเลือกหมอปลาไม่ผมไม่ได้การเมืองผมไม่ได้การเมืองเลยค่ะผมช่วยเหลือคนเบอร์ 2ไม่เอาเบอร์ 2หมอปลาเบอร์ 2
เย็นแป๊บหนึ่งอย่างนี้โอเคเนี่ยอุณหภูมิมันร้อนก็เพราะพี่ทอมนี่แหละผมขอไปต่อนิดเดียวนะเรื่องของการที่จะไปตีตราว่าใครรักชาติหรือไม่รักชาติคุณผู้ชมครับบนเวทีปราศัยลุมพินีเช่นเดียวกันนะฮะของคุณอนุทินเนี่ยบางช่วงบางตอนคุณอนุทินตัดพ้อนะฮะว่ามีคนกล่าวหาท่านบอกว่าตัวเองปราศัยเป็นการยั่วยุให้คนเนี่ยไทยคลั่งชาติฟังเสียงครับ พวกนักการเมืองสร้างความแตกแยกให้คนในชาติ พี่น้องเบื่อไหมนักการเมืองทะเลาะกัน แล้วมันเรียกตัวเองว่าเป็นผู้แทนประชาชนใช่ไหมแล้วถ้านักการเมืองทะเลาะกันก็เหมือนประชาชนทะเลาะกันใช่ไหมแล้วจะไปสู้กับใครได้ไทยหันมาฆ่ากันเองจะร้องเพลงชาติไทยให้ใครฟังเล่ามีช่วงนี้เท่านั้นแหละฟังไปเถอะครับทุก8 โมงเช้าเพลงชาติไทยเพราะจริงๆเขาบอกว่าผมมาปราศัยมายั่วยุให้คนไทยรักชาติคลั่งชาติถ้าคลั่งชาติไทยคลั่งให้บ้าไปเลยขอให้คลั่งชาติไทยขอให้รักชาติไทยไว้เยอะๆเถอะครับหมอปลาเข้าประเด็นนี้ก่อนเลยครับคิดยังไงกับประเด็นเรื่องของรักชาติไม่รักชาติคือคนเราอ่ะอย่าบอกว่ารักชาติจะมาโกงกินชาติอันนี้เขาไม่เรียกคนรักชาตินะอันนี้เขาเรียกคนทรยศชาติบ้านเมืองที่เราเกิดคนรักชาติบางคนเขาไม่จำเป็นว่าจะต้องมีวัฒกรรมว่ากูรักชาตินะมันไม่จำเป็นเขาให้ดูที่การกระทำต่างหากการกระทำมันตัวเป็นตัวบ่งบอกว่าเรารักชาติหรือเราไม่รักชาติมุมมองหมอปลาคนรักชาติคือคนที่ไม่ทรยศกับแผ่นดินผืนนี้เด็ดขาดแต่ถ้าใครมาโกงกินภาษีประชาชนแม้สลึงเดียวคุณจะพูดเลยว่าคุณรักชาตินั่นคุณกำลังหักหลังชาติครับพี่ทอมคิดไงประเด็นเรื่องของการหยิบยกเอาเรื่องของรักชาติไม่รักชาติมาเป็นตัวมันเป็นไม่ได้เป็นสิ่งที่มาจากปากคุณอนุทินหรือประเทศไทยอย่างเดียวนะดูอเมริกาเรามีประธานาธิบดีชื่อว่าโดนัลด์ทรัมป์โดนัลด์ทรัมป์พูดเหมือนกันเลยใช่ไหมคือคำว่ารักชาติเป็นคำเป็นที่หมอปลาพูดเมื่อกี้นะมันเป็นการตลาดชนิดหนึ่งใช่ไหมไม่ใช่เป็นอนุทินยกขึ้นมาแล้วเป็นพิเศษอะไรหรอกโดนัลด์ทรัมป์พูดตลอดทุกวันถ้าคุณไม่อยู่ฝ่าย Republican ถ้าคุณไม่ Make America Great Again America First ใช่คุณก็ไม่รักชาติแต่ฉะนั้นเนี่ยพี่ขอฝากนะเราชอบพูดเรื่องสีกันสีแดงสีที่แล้วประเทศไทยมีอยู่สีอยู่แค่นี้คือแดงขาวน้ำเงินขาวแดงนะเอาแค่นี้กันก่อนนะสิ่งที่คุณอนุทินพูดเนี่ยก็เป็นวิธีการหาเสียงหาหนึ่งคุณก็ไม่ตัดสินใจอย่างที่หมอปลาพูดหรืออาจารย์คงจะเสริมได้อาจารย์เสริมสุดท้ายแล้วรักชาติแปลว่าอะไรคืออยากให้ประเทศชาติเจริญคืออยากให้ลูกเรามีกินอยากให้คนจนมีโอกาสคนเนี่ยไม่เข้าใจนะทำไมคนถึงยังรักคุณทักษิณอยู่เพราะตั้งแต่พี่เจอนักการเมืองมานะแค่เป็นคนเดียวนะที่ทำให้คนจนเนี่ยหรือคนชาวบ้านเนี่ยมีความหวังงั้นนักการเมืองไปให้มีความวันนี้มีแต่อะไรนโยบายแจกการเมืองคราวนี้ไม่ได้สร้างให้คนไทยเจริญขึ้นนะแต่สร้างให้คนไทยเป็นขอทานสร้างให้คนไทยเป็นทาสแล้วเมื่อไหร่การเมืองนี้มันจะยกเลิกสักทีนะครับสุดท้ายแล้วก็คือพี่มองเรื่องรักชาติไม่รักชาติเป็นกิมมิคการตลาดแค่นั้นไม่มีทุกในห้องนี้มีอยู่20 กว่าคนนะพี่เนี่ยเป็นคนที่ไปเติบโตที่อเมริกานะพี่ไปเติบโตตั้งแต่อายุ7 ขวบนะโดยที่ทุกคนบอกหมดเลยตอนพี่อายุ29ว่าจะกลับมาทำไมอเมริกาไม่ดีกว่าเลยพี่ขอยืนยันตรงนี้นะพี่กลับมาตอนอายุ29ตอนนี้พี่60แล้วนะแล้วพี่เนี่ยบินอยู่ก็รู้ว่าชีวิตพี่เป็นยังไงผมบินเดือนหนึ่งเนี่ยเดี๋ยวอาทิตย์หน้าก็เกาหลีต่อด้วยอเมริกาแล้วก็ไปฝรั่งเศสต่อขอยืนยันตรงนี้ครับไม่มีประเทศไหนในโลกนี้เลยที่ดีเท่ากับประเทศไทยอันนี้ขอยืนยันเลยจากคนที่อยู่ที่ไหนก็ได้นะเพราะสุดท้ายแล้วเนี่ยคนไทยรักชาติทุกคนอาจารย์รักชาติไม่รักชาติถูกหยิบยกขึ้นมาเป็นการแบ่งก็คือการเมืองแบบแบ่งขั้วนั่นแหละเป็นการแบ่งขั้วอาจารย์มองว่าไอ้ตรงนี้มันเป็นแท็กติกกิมมิคการตลาดที่ทำออกมาแล้วจะสำเร็จหรือไม่สำเร็จยังไงครับในมุมของนักวิชาการมองชาตินิยมเนี่ยมันถูกใช้เป็นเครื่องมือทางการเมืองอยู่แล้วในทุกยุคทุกสมัยเลยนะคราวนี้ถามว่าชาตินิยมเนี่ยมันดีหรือไม่ดีชาตินิยมเนี่ยมันมี2แบบนะครับชาตินิยมเชิงบวกกับชาตินิยมเชิงลบชาตินิยมเชิงบวกเนี่ยเช่นเราสนับสนุนสินค้าไทยรณรงค์ใช้ของไทยเรารักประเทศชาติบ้านเมืองเราเชียร์ทีมชาติไทย
นะอันเนี้ยไม่ได้เป็นอะไรที่เป็นปัญหาเลยนะครับหลายประเทศเขาก็รณรงค์แบบนี้กัน แต่ถ้าชาตินิยมเชิงลบแปลว่าถ้าคุณทินไม่ได้เป็นพวกเดียวกับผม คุณเป็นคนไม่รักชาตินะคุณทินไม่ได้ทำตามสิ่งที่ผมต้องการแปลว่าเราคนละพวกแล้วคุยกันไม่ได้แล้วต้องใช้ความรุนแรงใช้ความเกลียดชังเข้าหากันเพราะคิดไม่เหมือนกันอย่างเงี้ยเขาเรียกว่าชาตินิยมเชิงลบนะเพราะอันนั้นวันนี้เนี่ยสิ่งที่เราต้องใช้คือชาตินิยมเชิงบวกครับและมันจะเป็นผลที่ทำให้ประเทศเรานั้นเจริญก้าวหน้าแต่ถ้าเราใช้ชาตินิยมเชิงลบประเทศเรามีแต่จะจมปลักอยู่กับความขัดแย้งวันนี้ผมว่าผู้คนในสังคมเรียนรู้นะครับและคนในสังคมนั้นรู้เท่าทันอย่างที่ผมบอกนะครับการปลุกกระแสการเมืองแบบแบ่งขั้วเหล่านี้มันมีมาตลอดซึ่งอันนั้นมันก็เป็นเทคนิคของการหาเสียงของแต่ละคนแต่ละพรรคก็ว่าไปนะครับแต่คนเชื่อไม่เชื่อเนี่ยเราต้องเชื่อมั่นในประชาชนก่อนว่าวันนี้เราเห็นได้เลยว่ากระแสเหล่านี้คนก็ฟังงั้นอาจจะเกิดเป็นประเด็นสักวัน2 วันไม่ใช่เฉพาะประเด็นเรื่องรักชาตินะประเด็นเรื่องอื่นแบ่งขั้วเรื่องอื่นด้วยแต่สุดท้ายคนจะไปตัดสินด้วยวิจารณญาณตัวเองนี่คือสิ่งที่สังคมไทยนั้นมีความรู้เท่าทันทางการเมืองมากขึ้นกว่าเมื่อ20 ปีที่แล้วสรุปดีมากครับอาจารย์ครับพี่หมอปลาพี่ทอมครับอย่างนี้ถ้าคุณมีพลังวิเศษวันที่8 กุมภาพันธ์เลือกตั้งเสร็จปุ๊บวันรุ่งขึ้นถ้ามีพลังวิเศษนะครับเลือกได้อย่างเดียวเท่านั้นคุณสามารถที่จะกำหนดได้เลยนะพลังวิเศษเนี่ยสามารถที่จะให้รัฐบาลชุดใหม่เนี่ยทำสิ่งนั้นคืออะไรอย่างเดียวเท่านั้นนะครับถ้ามีพลังวิเศษเดี๋ยวผมขออนุญาตให้คิดก่อนนะเดี๋ยวจะมีคลิปเสียงของคุณณัฐวุฒิ สายเกลือซึ่งปราศัยวันนี้นะครับที่อุบลไปพูดถึงประเด็นเรื่องของการซื้อเสียงของชาวอุบลเดี๋ยวเราจะมาฟังกันนะครับแต่ก่อนอื่นผมขออนุญาตครับอาจารย์ครับขอมอบของดีๆก่อนครับขอบคุณพี่ปากำลังคุ้นคิดเลยนะฮะว่าหมอปลานี้ต้องให้สักลังหนึ่งใช้เสียงเยอะขอบคุณครับพี่ทอมครับตอนนี้หมอปลากำลังคิดแล้วนะครับว่าไอ้พลังวิเศษนี่ที่จะให้รัฐบาลชุดใหม่ทำนะครับอย่างเดียวคืออะไรแต่ขอขอบคุณก่อนนะครับเม็ดอมซิงค์พลัสผลิตภัณฑ์ไมบาซินจากเกรเตอร์ฟาร์มามี3สูตรที่มีคุณประโยชน์จากวิตามินหลากหลายชนิดนะครับเม็ดอมซิงค์พลัสวิตามินซีและโคคิวเทนกลิ่นองุ่นมะนาวเม็ดอมซิงค์พลัสลูทีนและบิวเบอรี่กลิ่นแบล็คเคอร์เรนต์เม็ดอมซิงค์พลัสเบต้ากลูแคนกลิ่นสตรอเบอรี่นะครับซิงค์มีส่วนช่วยในการทำหน้าที่ของระบบภูมิคุ้มกันและกระบวนการต่อต้านอนุมูลอิสระถ้าเจ็บคอไอหรืออยากเสริมภูมิคุ้มกันนะครับเลือกไมบาซินจากเกรเตอร์ฟาร์มาหาซื้อได้ที่ร้านสะดวกซื้อซุปเปอร์มาร์เก็ตและร้านขายยาทั่วประเทศไมบาซินจากเกรเตอร์ฟาร์มาก้าวสู่60 ปีอย่างมั่นคงและยั่งยืนนะครับขอบคุณมากๆครับไมบาซินที่อยู่เคียงข้างถกไม่เถียงนะครับต่อกันที่นี่ครับขออนุญาตนะครับนี่คือยาดมสมุนไพรคนไม่รู้นะว่าพี่ยินดีมารายการคุณเนี่ยเพราะพี่ได้นี่ฟรี จากอ้วยอันโอสถครับหมอปลาครับอันนี้คือของดีแต่อ้วยอันโอสถนะขอแนะนำสิ่งนี้ครับยาน้ำแก้ร้อนในเขากุยครับจากอ้วยอันโอสถบรรเทาไข้ตัวร้อนทานได้ทั้งเด็กและผู้ใหญ่นะครับมีจำหน่ายตามร้านขายยาทั่วประเทศอ่านคำเตือนในฉลากและเอกสารกำกับผลิตภัณฑ์ก่อนใช้นะครับของดีจากอ้วยอันโอสถนะครับยาน้ำแก้ร้อนในเขากุยนะครับขอบคุณอ้วยอันโอสถฮะที่อยู่เคียงข้างถกไม่เถียงนะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับนี่ฮะอ้วยอันโอสถครับนี่คือยาแก้ร้อนในเขากุยนะครับต่อกันที่เครื่องใช้ไฟฟ้าขนาดเล็กนะครับคุณผู้ชมวันนี้อยากจะแนะนำครับแกร่งทนก็คือปั่นเร็วแรงระดับมือโปรพร้อมชนทุกเมนูปั่นนะครับเครื่องปั่นอเนกประสงค์ Power Pro 2 ลิตรปั่นได้ละเอียดทั่วถึงรอบทิศทางระบายความร้อนได้ดีนะครับแกร่งทนมอเตอร์ทองแดงแท้ 100% มาปลอดภัยมั่นใจนะครับด้วยระบบ Safety Lock Seagull Electric เครื่องใช้ไฟฟ้าขนาดเล็กที่ตอบโจทย์ทุกการใช้งานนะครับของดีจาก Seagull Electric นะครับเครื่องใช้ไฟฟ้าขนาดเล็กตอบโจทย์ทุกการใช้งานอย่างแน่นอนขอบคุณ Seagull Electric นะครับที่อยู่เคียงข้างถกไม่เถียงนะครับและแน่นอน Seagull Electric ขอมอบนะฮะนี่คือเครื่องบดสับอาหารแบบไร้สายนะครับ Mini Food Chopper นะฮะ Wireless แบบไร้สาย Seagull ขออันใหญ่ด้วยได้ไหม หลายท่านนะขอ Seagull ขออันใหญ่เลยได้ไหม Seagull ขอบคุณครับส่งมาที่บ้านผมนะต่อกันที่ยาธาตุน้ำขาว49 บาทฝาสีฟ้าตราหารคู่ครับมาตรฐานสากลอันนี้หาซื้อง่ายนะครับตามร้านขายยาแผนปัจจุบันทั่วไปครับราคาเพียง49 บาทครับเข้าถึงง่ายจาก HK Pharmaceutical นะครับนี่คือยาธาตุน้ำขาวที่แก้ท้องอืดท้องเฟ้อรักษาลำไส้อักเสบฆ่าเชื้อโรคในลำไส้นะครับยาธาตุน้ำขาว49 บาทฝาสีฟ้าตราหารคู่ขอบคุณมากๆเลยนะครับที่อยู่เคียงข้างเรา49 บาทเท่านั้นเข้าถึงง่ายจริงๆครับยาธาตุน้ำขาวตราหารคู่นะครับหมอปลาครับหมอปลาชอบเวลาเจอวิญญาณเลยชอบอ้วกอะไรอย่างงี้ใช่ไหมไม่รู้ไปเจอวิญญาณหรือว่าอาจจะเป็นลำไส้อักเสบหรืออะไรนี่ก็ลองนี่แล้วป่ะหมอปลาภรรยาผมก็ฝากมาไว้ป่ะ
ไปบอกหมอปลาอย่าอ้วกใส่พี่ทอมนะ ขอบคุณครับพี่ทอมครับนี่นะครับ ต้องเปลี่ยนใหม่หมอปลาเจอนักการเมืองซื้อเสียงอ้วกใส่เลย ต่อกันที่ผงปรุงรสนะครับคุณผู้ชมสนับสนุนโดยผงปรุงรสรสหนึ่งครับมีให้เลือกหลากหลายรสชาตินะครับปรุงอร่อยแน่รสหนึ่งครับไม่ว่าจะเป็นรสไก่รสหมูรสเนื้อต้มผัดแกงทอดยำหอมอร่อยได้ทันใจต้องรสหนึ่งนัมเบอร์วันปรุงอร่อยแน่รสหนึ่งนะครับโปรโมชั่นตรุษจีนนี้พิเศษ1 แถม 1ครับและโปรโมชั่นสุดคุ้มอีกมากมายหาซื้อได้แล้ววันนี้ที่ Shopee Lazada TikTok Gourmet Market Foodland และซุปเปอร์มาร์เก็ตทั่วไปปรุงอร่อยแน่รสหนึ่งนะครับขอบคุณมากๆครับนี่ฮะและรสหนึ่งก็มีของมาให้ด้วยนะครับขอบคุณครับพี่ทอมครับอาจารย์ครับพี่ปลาครับขอบคุณครับพี่ปลาครับนี่ฮะรสหนึ่งขอบคุณมากๆเลยนะครับและเติมความเข้มข้นกันหน่อยนะฮะเติมความเข้มเต็มรสกาแฟด้วยกาแฟบัดดี้ดีนครับ Extra Blend กาแฟดำคั่วสุดเข้มสูตรเข้มข้นที่หอมอร่อยเข้มสะใจเลยนะฮะชงดำก็อร่อยเติมนมก็อร่อยลงตัวทดลองบัดดี้ดีน Extra Blend หอมเข้มขมไม่เปรี้ยวนะครับในราคาคุ้มค่าเพียง129 บาทครับได้มากถึง165 กรัมสุดคุ้มขนาดนี้ลองได้แล้ววันนี้นะครับที่ 7-Eleven ทั่วประเทศบัดดี้ดีนอร่อยเข้มไม่เปรี้ยวเต็มรสกาแฟนะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับมอบให้ด้วยนะฮะบัดดี้ดีนนะฮะนี่ครับขอบคุณมากๆนะครับพี่รายการนี้น่ามาบ่อยๆมากเลยแจกเทียบเลย คือเปิดร้านได้เลยมีทั้งอาหารทั้งเครื่องดื่มทั้งยาครบ มีขนมปังนี่จากฟาร์มเฮาส์อ้าวจริงยังไม่หมดฮะฟาร์มเฮาส์ช็อกโก ที่บ้านผมนะเดี๋ยวนี้ไม่ต้องไปซูเปอร์มาร์เก็ตแล้วมารายการนี้จบนะฮะฟาร์มเฮาส์ช็อกโกพิงครับโดนัทเค้กช็อกโกแลตนะฮะเนื้อนุ่มละมุนหอมกลิ่นช็อกโกแลตสอดไส้คัสตาร์ดสตรอเบอรี่นะครับไส้แน่นเต็มวงรสชาติหวานกำลังดีนะฮะพร้อมกลิ่นหอมของสตรอเบอรี่อบใหม่ไม่ทอดนะครับเหมาะสำหรับเป็นของว่านที่ช่วยเติมพลังนี่นะครับขอบคุณมากเลยนะครับอันนี้เดี๋ยวก่อนคนละ2ชิ้นนะครับขออนุญาตนะครับคุณทอมครับ2ชิ้นนี้นะครับนี่อาจารย์หมอปลานี่นะครับนี่ถามอย่างนี้แล้วรายการนี้แถมถุงเอากลับบ้านด้วยป่ะเนี่ยเดี๋ยวมีถุงให้นะครับขอบคุณครับอย่าลืมนะฮะเดี๋ยวเราจะมีคลิปนะฮะของคุณเต้นณัฐวุฒิสายเกลือพูดถึงประเด็นเรื่องของการซื้อเสียงที่อุบลนะครับคุณผู้ชมวันนี้พบกับนวัตกรรมใหม่ครับ BrainTech Tri-Screen นะครับจอเสริมสุดล้ำที่สามารถทำงานพร้อมกันได้ถึง4หน้าจอในเวลาเดียวกันนะครับด้วยความคมชัดระดับ Full HD และการเชื่อมต่อที่ง่ายสุดๆครับเพียงเสียบสาย USB Type C พร้อมใช้งานทันทีครับน้ำหนักเบาพกพาสะดวกนะครับถ้าสนใจกดเข้าไปที่หน้า Facebook Tero Digital นะครับอย่าพลาดตอนสั่งซื้อใส่โค้ด Let's Play AI Let's Play AI รับส่วนลดทันที 2,000 บาทนะครับขอบคุณมากๆนะครับ BrainTech Tri-Screen หมอปลาเสื้อขาวครับเราต้องซักผ้าแต่ว่าผมเป็นคนตัวดำนะแต่ว่าผมไม่สกปรกเหมือนนักการเมืองบางคนนะบอกก่อนนักการเมืองบางคนใส่สูทนะพี่ทอมงั้นซักเลยครับใส่สูทฮะงั้นซักครับไม่รู้ประกาศซักอะไรหรือเปล่าผมไม่รู้นะไม่รู้ครับงั้นเอาไปซักครับพี่ทอมเอาไปซักพี่ดีแต่ประกันสังคมนี่ก็ดีนะเขาชอบถือที่ให้สัมภเวสีไปอยู่นะดีจังเลยนี่เอาผงซักฟอกบริษัทสะดวกสะอาดปลอดภัยจำกัดเอานี่ไปซักฟอกเขาหน่อยพี่คือผู้ผลิตผงซักฟอกแบรนด์ไทยแท้ที่อยู่เบื้องหลังสินค้าคุณภาพในร้านค้าชั้นนำมากมายไม่ว่าจะเป็นแบรนด์คุ้มค่าแบรนด์ Clean Action ของ 7-Eleven และ Lotus นะฮะแบรนด์แชมป์ของ CJ Express ครับแบรนด์ Clean D ของ Big C และก้อนดับกลิ่นโถปัสสาวะชาย Apps ดีไซน์สวยห้องน้ำหอมนะครับสนใจสั่งซื้อหรืออยากผลิตผงซักฟอกในแบรนด์ของตัวเองติดต่อได้ทุกช่องทางที่ชื่อว่า Thai Detergent ครับขอบคุณมากๆเลยนะครับตามที่หมอปลาเขาให้นี่เอาไว้เตรียมตัวซักฟอกนักการเมืองออกไหมไม่ออกพี่ไม่ออกต้องใช้อะไรซักมันเป็นกมลและสันดานมันต้องใช้พาสงสีรูปยืนสีมุมพี่งั้นไปดูคลิปกันหน่อยนะฮะคุณผู้ชมครับเรื่องของการซื้อเสียงไม่ซื้อเสียงอย่างไรคุณณัฐวุฒิสายเกลืออ้างมีคนเตรียมกระสุนซื้อเสียงชาวอุบลฟังเสียงครับเตรียมกระสุนไว้เป็นหอบเตรียมไว้เป็นตั้งจะเอามาแจกจ่ายเพื่อให้คนอุบลขายสิทธิ์ขายคะแนนและเขาจะจัดการได้ ถ้าเขาเอาเงินมาให้แต่บอกว่าอย่าเลือกเพื่อไทยยอมไหมแล้วจะกาพรรคไหนเนื้อหายใจความนะครับสั้นๆคุณณัฐวุฒินะเป็นผู้ช่วยหาเสียงพรรคเพื่อไทยเดี๋ยวคืนนี้เราไปกินข้าวที่ไหนกันทำไมอ่ะเพื่อนจะบอกภรรยาเขาดูอยู่
เขาจะได้เข้าใจว่าพี่มั่นใจมากว่าเขาต้องไปกับพี่บุ้ยเลือกหลานเลยนะน้ำลายไหลเลยทำไมขึ้นเวทีมันต้องมีอารมณ์ขนาดนี้กันด้วย มันเป็นการหาเสียงไงพี่ทอมนะครับ นี่อันนี้เอาไปทำคลิปเด็ดขาดใช่ไหมฉันรู้นะ ฉันโดนทำคลิปแน่นี้นะ อย่างนี้นะคุณผู้ชมครับคุณณัฐวุฒินะผู้ช่วยหาเสียงพรรคเพื่อไทยอ้างว่ามีข่าวว่ามีผู้มีอิทธิพลเตรียมกระสุนนะฮะมาแจกจ่ายเพื่อซื้อเสียงคนอุบล แล้วก็ประกาศท้าทายว่าเขารู้จักคนอุบลน้อยไป อย่าคิดว่าเงินจะมากำหนดชีวิตคนอุบลได้พิสูจน์ในวันที่ 8 นะครับคุณผู้ชมเอาละสุดท้ายสุดถ้ามีหนึ่งพลังอาจารย์ก่อนนะครับ ครับ อาจารย์อยากร่วมแสดงความคิดเห็นไหมถ้ารัฐบาลชุดใหม่วันที่ 8 เลือกตั้งเสร็จปุ๊บวันที่ 9 อาจารย์มีหนึ่งพลังเลยที่จะให้เขาทำหนึ่งอย่างที่อาจารย์อยากให้เขาทำอันนั้นคืออะไรครับ ประชาชนเลือกยังไง ก็ขอให้ไปเป็นอย่างนั้น อย่างเดียวเลย แล้วอย่างอื่นมันดีหมดอะครับ โอเคโอเคหมอปลาถ้ามีหนึ่งพลัง ถ้ามีหนึ่งพลังที่ได้มาโดยการจัดตั้งรัฐบาลที่ไม่ได้เห็นแก่หัวประชาชน ถ้าคุณเป็นรัฐมนตรีปั๊บและสมองคุณโกงกินปั๊บขอให้คุณเป็นอัมพฤกษ์ครึ่งซีกตายหาภายในวันนั้นเลยครับผมสาบแช่งครับผมสาบแช่ง ถ้าเป็นพลัง ถ้าเป็นพลังสาบแช่งมึงตายหาเลยมึงไม่มีสิทธิ์ได้นั่งกระทรวงนั้นเลย โอเคพี่ทอมครับถ้ามีหนึ่งพลังอยากจะให้รัฐบาลชุดใหม่ทำอะไร เศรษฐกิจนะ โอเค เศรษฐกิจขอให้ดูแลหน่อยเพราะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยก็ต้องกลับมาที่หมอปลาพูดตั้งแต่วันแรกอะชาวบ้านเขาไม่มีกินกันนะงั้นคุณกินให้น้อยลงหน่อยก็แล้วกัน แล้วก็ไอ้สิ่งที่คุณเอาไปกิน หยุดแดก4 ปีนี้นะมึงเป็นรัฐบาลปั๊บมึงหยุดแดกกันเลย เบอร์สอง บริหาร เบอร์สองเบอร์สองหมอปลา โอเค นี่แบบคนอาจจะนึกว่านี่คือนี่ไงพี่อยากฝากนิสัยคนไทยอย่างนะพี่กับหมอปลาเนี่ยไม่รู้จักกันมาก่อนเลยนะใช่ไหมคนเรามันคุยกันได้ไงนะมันทำความเข้าใจกันได้ คนอาจจะมองว่าคุณทอมอยู่ตรงนี้หมอปลาอยู่ตรงนั้นไม่เกี่ยวเลย เมื่อเรามีการรักชาติเหมือนกันเลยอาจารย์เนี่ยวันนี้เวทีนี้แปลกมากนะมีคนที่เป็นชาวบ้านที่คุณจะบอกว่าชาวบ้านใช่ไหมมีนักวิชาการนะมีไอ้มั่วอย่างไอ้ทอมนะล็อบบี้ใช่ไหมอะไรก็ไม่รู้นะแต่ถ้าเรียกไงเวลามันได้เจรจากันเวลามันได้คุยกันนี่คือประเทศไทยที่เราต้องการไม่ได้มาทะเลาะกันไม่ได้มาด่ากันแล้วก็ให้เกียรติพี่ก็ให้เกียรติสิ่งที่หมอปลาพูดนะหมอปลาเขาให้เกียรติที่เป็นเพื่อนกับอนุทิน ผมอยากรู้ว่าพี่ได้คุยกับเขาบ้างไหม เอาอย่างนี้ถ้ามี ชาวบ้าน ถ้ามีโอกาสคุณทอมเดี๋ยวถามให้ไหมโอเค เดี๋ยวโทรให้คุยกันเองเลย โทรคุย ผมไม่บังอาจโทรคุยกับท่านเพราะท่านต้องหาเสียง เอาไม่เป็นไรไม่แต่นี่อยากให้คนไทยเห็นไงคนชาวบ้านใช่ไหมที่คุณพูดนะไม่ได้วิจารณ์นะนักวิชาการ personality celeb ใช่ไหม ไม่ใช่เซเลบเป็นพิธีกรธรรมดา พิธีกรนะกับคุณทอมนี่แหละคือประเทศไทยที่เราต้องการ โอเค คุยกันได้ ไม่เห็นด้วยกันได้ ถูก นะติกันได้แต่ท้ายแล้วคืออะไรหมอปลารักชาติไหมครับ รักครับ อาจารย์รักชาติไหมครับ รักแน่นอน รักชาติไหม รักครับ พี่ก็รักจบ เพราะฉะนั้นเราจะปิดท้ายไปด้วยบรรยากาศของคนต่างขั้วแต่มาอยู่ในซีนเดียวกัน โดยบังเอิญหรือเปล่าไม่แน่ใจก็คือที่จังหวัดสุพรรณบุรีคุณผู้ชมครับ หลังปราศัยคุณอนุทินไปทานข้าวที่ร้านข้าวต้มดัง ไปเจอแฟนคลับใช่ไหมฮะใส่เสื้อสีส้มนะครับเข้ามาขอถ่ายรูป และคุณอนุทินก็แซวเล่นว่ามาดีใช่ไหมดูครับ มาดีนะมาดีเหรออยู่กับนายกเลยไม่เป็นไรแบบไหนอยู่กับนายกเลยต้องจริงแม่แล้วสรุปด้อมส้มหรือว่าสุพรรณ FC เสื้อสุพรรณแล้วเมื่อกี้ไปปลาใส่มาเปล่าด้อมส้มเอาจะเลื่อนเลย สุดท้ายสุดคุณผู้ชมครับ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศภาพนะฮะสีสันแต่สุดท้ายสุดผมอยากจะให้อาจารย์ลองวิเคราะห์ของประชาธิปัตย์นิดนึงคุณพิสิทธิ์นะเรามีคลิปบางช่วงบางตอนเพราะตอนนี้ภาคใต้มาแรงเหลือเกินนะครับก่อนที่เราจะจบท้ายตรงนี้นะฮะให้ทีมงานเพลย์ภาพครับ
อันนี้เป็นบางช่วงบางตอนอาจารย์ยุทธพรครับ มาร้อนแรงเหลือเกินพรรคประชาธิปัตย์นักวิชาการมองเรื่องนี้ไงภูมิใจไทยหนักใจแล้วหรือเปล่าฮะเพราะก็มีการหวังภาคใต้เหมือนกันนะภูมิใจไทยแต่มาเจอคุณอภิสิทธิ์แบบนี้ที่ภาคใต้ประชาธิปัตย์ อันดับแรกเลยแปลกใจคุณอภิสิทธิ์เต้นไม่เคยเห็นคุณอภิสิทธิ์เต้นมาก่อน นะฮะเหมือนเมื่อกี้พี่ทอมบอกเอ๊ะทำไมการเมืองขึ้นบนเวทีมันต้องตะโกนการเมืองเนี่ยมันทำให้คนเป็นไปได้ทุกอย่างจริงลำดาบก็ยังลำได้เต้นก็เต้นได้แล้วนะเพราะนั้นคุณอภิสิทธิ์ไม่เคยเห็นเต้นนี่ก็นิดหน่อยนะเมื่อกี้อย่างนี้ครับในภาคใต้เนี่ยต้องบอกว่าพรรคประชาธิปัตย์เนี่ยเขาก็เจ้าถิ่นเก่านะแล้วก็จุดขายประชาธิปัตย์เดิมนั้นเนี่ยก็คือการเมืองของคนใต้นะคุณชวนหลีกภัยมาสู่คุณอภิสิทธิ์แม้ไม่ใช่คนใต้แต่ก็เปรียบเสมือนกับเขยใต้เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยการเอาคุณอภิสิทธิ์กลับมาเนี่ยมันก็ดึงบรรดาฐานคะแนนนิยมแฟนคลับเหล่านี้มาได้ถามว่าทำไมคนใต้ชอบพรรคประชาธิปัตย์เพราะประชาธิปัตย์นั้นจูนตัวเองเข้ากับอัตลักษณ์ของคนใต้ได้ตั้งแต่อดีตไงครับนะคือนับตั้งแต่ปี2535เนี่ยการหยิบจับเอาเรื่องของนายกคนใต้นะทำให้พรรคประชาธิปัตย์เป็นที่นิยมแต่ก่อนนั้นเนี่ยก็ไม่ใช่ประชาธิปัตย์นะแต่พอเปลี่ยนโครงสร้างพรรคนะพรรคประชาธิปัตย์ไม่ได้เป็นพรรคคนที่มีแนวโน้มแบบทิศทางเหมือนกับคุณชวนอีกต่อไปเนี่ยพอมายุคคุณเฉลิมชัยก็ตกไปนะแต่พอวันนี้กลุ่มคุณเฉลิมชัยออกไปคุณอภิสิทธิ์กลับมาอีกครั้งคะแนนนิยมเหล่านี้มันก็เลยถูกดึงขึ้นมาแม้กระทั่งเพลงเนี่ยโอปักใต้บ้านเราเห็นไหมฮะเพราะฉะนั้นตรงเนี้ยกระแสคุณอภิสิทธิ์มาแรงในภาคใต้และอาจจะได้ในภาคอื่นด้วยอย่างเช่นกรุงเทพมหานครนะครับแต่พอเราไปเอ็กซเรย์ดูตัวผู้สมัครต้องบอกว่าประชาธิปัตย์นั้นยังเป็นผู้สมัครหน้าใหม่เสียส่วนใหญ่ในภาคใต้และในกรุงเทพเพราะอะไรเพราะว่าคนที่เป็นสสเก่านะเขาย้ายไปกล้าทำมันเกือบหมดแล้วสสเก่าประชาธิปัตย์เนี่ยอันนี้คือจุดอ่อนดังนั้นเนี่ยถามว่าประชาธิปัตย์จะฟื้นกลับมาอันดับหนึ่งในภาคใต้ไหมผมยังไม่มั่นใจแต่ได้คะแนนเสียงพอสมควรเลยล่ะครั้งนี้และบัญชีรายชื่อก็อาจจะได้เพราะแฟนคลับคุณอภิสิทธิ์นะและในกรุงเทพมหานครอาจจะดีไม่ดีได้ลุ้นสักที่2ที่บวกกับเสียงบัญชีรายชื่อด้วยดังนั้นทั้งหมดทั้งมวลทั้งประเทศเนี่ยประชาธิปัตย์มีโอกาสไปอยู่ที่ 20-30 ที่นั่งอันนี้ขอยืนยันนะพี่ได้คุยกับพี่กรณ์เมื่อวานครับคุณกรณ์เขาอยู่สตูลนะพี่ก็ถามไปไงกรณ์นะท่านกรณ์ท่านก็ได้เรียกก็ท่านแล้วนะพี่กรณ์เรียกเขาพี่กรณ์นะเขาบอกดีกว่าที่คิดเขาบอกตอนที่เขาตัดสินใจกลับมาอยู่พรรคประชาธิปัตย์เนี่ยเขาก็มาด้วยการที่เขาเป็นเพื่อนของคุณอภิสิทธิ์แต่ตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้เขาบอกเลยว่าเซอร์ไพรซิ่งมากว่าชาวใต้ชาวกรุงเทพนะหัวเมืองนะได้รับคุณอภิสิทธิ์ต้อนรับกลับมาก็นี่ก็เป็นสิ่งที่คุณกรณ์พูดกับพี่เลยว่าเขาก็เซอร์ไพรส์เหมือนกันที่มาได้ไกลขนาดนี้ได้ครับหมอปลาทิ้งท้ายจบหน่อยสุดท้ายอยากจะเห็นประเทศไทยข้างหน้ายังไงไม่เมื่อกี้อาจารย์บอกว่าเวลาเขาเป็นนักการเมืองเขาเป็นได้ทุกอย่างแต่สิ่งที่ผมอยากให้นักการเมืองทุกคนเป็นนะอย่าเห็นแก่ตัวอย่าเห็นแก่พวกพ้องนะถ้าคุณไม่เห็นแก่ตัวไม่เห็นแก่พวกพ้องเนี่ยผมเชื่อว่าคุณจะเห็นกับประชาชนแน่นอนฮะแล้วก็การเลือกตั้งครั้งนี้ให้เงินมาอยากกาไอ้พวกเฮี้ยนี่เด็ดขาดมันเข้าไปโกงกินประเทศแน่นอนครับนายกคนใหม่ไม่รู้จะเป็นใครอยากจะฝากอะไรถึงท่านนายกคนใหม่ครับถ้านายกคนนี้มึงมาด้วยการที่ประชาชนไม่เอาแต่มึงใช้วิธีกลไกก็แล้วแต่เพื่อเป็นนายกก็ขอให้พวกมึงอ่ะเป็นอัมพาตครึ่งซีกก็แล้วกันแต่ถ้ามาด้วยประชาชนเลือกก็ขอให้ท่านเห็นหัวประชาชนตามที่ท่านให้สโลแกนไว้ก่อนจะเลือกตั้งนะครับครับหมอปลาก่อนจบขอพี่ขออย่างได้ไหมดึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาให้พรกับประเทศชาติหน่อยสิพี่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ตอนนี้รัฐมนตรีนักการเมืองเก็บไว้ก่อนเพราะว่าทำไมถึงเก็บเพราะมันชอบสาบานกันตอนนี้เพราะมันสาบานกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปลอมอยู่เนี่ยให้กำลังใจคนหน่อยแค่ไหนพี่พูดอะไรให้กำลังใจคนหน่อยเดียวประเทศไทยเป็นของประชาชนคนไทยทุกคนครับเลือกคนดีเข้าไปบริหารประเทศอย่าเห็นแก่เศษเงินนะครับและผมเชื่อว่าถ้าเราได้คนที่เขาไม่ซื้อสิทธิ์ขายเสียงเนี่ยเขาคงไม่ไปโกงกินประเทศหรอกแต่ถ้าเขาโกงอ่ะเขาอาจจะโกงแค่นิดเดียวแต่ถ้าไอ้คนที่มันลงทุนไปเยอะๆเนี่ยมันโกงหลายเท่าพันเท่าแน่นอนครับครับคุณผู้ชมครับมาดูโหวตกันหน่อยนะเราถามว่าคุณอยากได้รัฐบาลหน้าเดิมหรือหน้าใหม่นะครับผลโหวตหน้าเดิม 10% หน้าใหม่ 83% ยังไม่ได้ตัดสินใจ 7% นะครับเพราะฉะนั้นอยากได้หน้าใหม่นั้นจะออกมาหน้าตาเป็นอย่างไรอยู่ที่คุณผู้ชมในวันที่8กุมภาพันธ์ซึ่งอีกไม่กี่วันจากนี้คุณถามคำถามเงี้ยพรุ่งนี้แม่งหมอศัลยกรรมทั้งประเทศแม่งรวยเลยทำไมเพราะทุกคนแม่งไปเปลี่ยนหน้าหมดอย่างนี้แม่งหมอศัลยกรรมแม่งรวยทั้งประเทศโอเคขอบคุณ
แขกรับเชิญของเราทั้ง3ท่านอาจารย์ครับขอบคุณมากครับพี่ทอมครับขอบคุณครับขอบคุณครับ นี่ไงภรรยาโทรมาพอดีเลย โอเค บอกว่าพี่ทอมเดี๋ยวจะไปกินข้าวที่ไหน จัดไปทั้งหมดนี้คือถกไม่เถียงขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและคอมเมนต์เข้ามานะครับ 13,000 กว่าโหวตวันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ